ปีใหม่รุ่นใหม่ของทางแบรนด์ Wuxia Dio ในชื่อรุ่นว่า ZK DAM H2 เป็นตัวที่อัปเกรดมาจากตัว H1 สามารถต่อคอมพิวเตอร์เพื่อปรับจูนในส่วนของตัว EQ ได้แถมรองรับฟังก์ชันระบบ TWS อีกราคาเพียงแค่500 บาทเสียงจะดีขนาดไหนไปรับชมกันได้เลยครับสวัสดีครับพวกกับแมวช่างแมวคลิปนี้เราก็จะพามารีวิวปีใหม่สำหรับอัปเกรดอุปกรณ์เครื่องเสียงของคุณให้ร้องคาราโอเกะได้ไม่ว่าจะเป็นแอมจิ๋วแอมบ้านแอมรถยนต์หรือว่าพวกตู้ลำโพงสำเร็จรูปถ้าเซตเครื่องเสียงของคุณไม่สามารถต่อไมโครโฟนเพื่อร้องคาราโอเกะได้หรือว่าไม่มีตัวรับสัญญาณบลูทูธคุณสามารถซื้อปีใหม่ตัวนี้ตัวเดียวจบนะครับผมเอาไปต่อเซตเครื่องเสียงของคุณให้รองรับการใช้งานบลูทูธหรือว่ารองรับการร้องคาราโอเกะได้เลยนะครับผมแล้วก็วิธีการใช้งานนี้ก็ง่ายมากๆครับไม่ต้องไปต่ออะไรให้มันยุ่งยากมากมายนะครับผมขอแค่ชุดลำโพงของคุณชุดเครื่องเสียงของคุณเนี่ยมีอินพุตสัญญาณที่มันเป็นพวกอนาล็อกอย่างเช่น AUX RCA คุณก็สามารถนำตัวปีใหม่ตัวเนี้ยไปต่อใช้งานอัปเกรดอุปกรณ์เครื่องเสียงของคุณได้เลยนะครับผมโดยตัวที่แมวนำมารีวิวก็จะเป็นของทางแบรนด์ Wuxia Dio ครับในชื่อรุ่นว่า ZK DAM H2 หรือว่า H2 โดยตัว H2 หรือว่า H2 ตัวเนี้ยเขาก็จะเป็นตัวที่อัปเกรดมาจากตัว H1 หรือว่า H1 ตัวแรกนะครับผมซึ่งแอดแมวก็เคยรีวิวตัวแรกไปก่อนหน้านี้นะครับผมก็ถือว่าได้ผลตอบรับค่อนข้างที่จะดีมากครับเพราะว่าปีใหม่ตัวนี้เนี่ยเสียงดีสุดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวเสียงเพลงหรือว่าเสียงไมค์ครับเขาก็จะคล้ายๆกับตัว H2 นะครับผมแต่ว่าตัว H1 เนี่ยเขาก็จะมีปัญหาบางอย่างครับเช่นว่าเขาต่อคอมพิวเตอร์ได้จูนเสียงได้แต่เขาไม่สามารถเซฟค่าลงตัวบอร์ดได้นะครับผมแต่ถ้าว่าไอตัว H2 ตัวเนี้ยเขาก็แก้ไขปัญหาตัวนั้นมาเรียบร้อยนะครับผมคุณสามารถนำตัว H2 ตัวเนี้ยไปต่อคอมพิวเตอร์จูนเสียงแล้วก็เซฟค่าพารามิเตอร์ต่างๆลงตัวบอร์ดได้แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนตัวปัญหาเช่นสัญญาณรบกวนที่ตัว H1 มันมีมากนิดนึงนะครับผมตัว H2 เขาก็ทำวงจรไฟเลี้ยงมาใหม่นะครับเพิ่มไอตัวชุดกรองสัญญาณรบกวนมาแล้วนะครับผมมันก็ทำให้ตัวสัญญาณรบกวนมันน้อยลงเอามากๆนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวที่พัฒนามาจากตัว H1 อีกขั้นหนึ่งนะครับผมแต่ว่าตัว H2 เนี่ยเขาก็ไม่ได้ขายราคาแบบว่าแพงกว่าตัว H1 นะครับผมเนื่องจากว่าราคาเขาก็จะเท่ากับตัว H1 เด๊ะๆเลยนะครับสำหรับจุดเด่นของปีใหม่ ZK DAM H2 ตัวเนี้ยเขาก็จะมีจุดเด่นอยู่ประมาณสัก5ข้อครับข้อแรกก็จะเป็นในส่วนเรื่องชิป DSP ที่เขาให้มานะครับผมเขาก็จะปรุงแต่งใน2ตัวเสียงเพลงกับตัวเสียงไมค์นะครับผมแล้วก็เขาจะทำหน้าที่เป็นตัวรับสัญญาณบลูทูธภายในตัวด้วยนะครับผมไอชิป DSP ตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะทำได้หลากหลายมากนะครับผมแล้วก็คุณสามารถเอาไปต่อคอมพิวเตอร์นะครับผมเพื่อปรับจูนใน2ตัวเสียงเพลงนะครับผมคุณอยากให้เสียงเบสมันเยอะเสียงเบสมันนุ่มมันแน่นหรือว่าพวกเสียงกลางมันใสมันอุ่นเสียงสูงเสียงแหลมมีมากมีน้อยขนาดไหนคุณสามารถจูนได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ตัวเสียงไมค์คุณอยากให้ตัวเสียงไมค์ของคุณมันออกมาโทนไหนคุณก็สามารถจูน EQ ตัวเสียงไมค์ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยคือว่าเขาสามารถเซฟค่าพวกนั้นนะครับผมลงภายในตัวบอร์ดได้เลยนะครับผมไม่เหมือนในตัว H1 หรือว่า H1 รุ่นแรกครับที่เขาปรับจูนได้แต่เขาไม่สามารถเซฟค่าได้ตัวเนี้ยสามารถทำได้แล้วนะครับต่อมาก็จะเป็นข้อที่2ครับสำหรับข้อที่2ก็จะเป็นเรื่องช่องต่อไมค์นะครับสำหรับช่องต่อไมค์เรามาดูที่ตัวรุ่นแรกรุ่นเก่าก่อนนะครับผมโดยรุ่นเก่าเขาก็จะบิวอินในตัวช่องต่อไมค์ติดมากับไอตัวแผ่น PCB ตัวบอร์ดหลักเลยนะครับผมก็คือว่าช่องนึงจะอยู่ด้านหลังอีกช่องนึงจะอยู่ด้านหน้านะครับผมซึ่งช่องด้านหน้ามันไม่มีปัญหาหรอกครับมันจะมีปัญหาที่ช่องด้านหลังนะครับผมถ้าหากว่าคุณเอาไปประกอบพวกตู้ลำโพงบลูทูธ DIY คุณก็ต้องมาย้ายตัวช่องไมค์ด้านหลังมาด้านหน้าใช่ไหมครับผมแต่ว่าไอตัว DAM H2 เนี่ยเขาก็จะให้ไอตัวบอร์ดไมค์แยกมาแบบนี้นะครับผมจะคล้ายๆกับไอตัว ZKM ครับมันจะทำให้การนำไป DIY มันง่ายมากขึ้นนะครับผมคุณไม่ต้องไปย้ายไอตัวบอร์ดไมค์แล้วนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าดีงามมากนะครับผมเข้าใจนะเพราะว่าบางคนเขาเอาไปใช้งานกับพวกตู้ลำโพงงาน DIY นะครับผมแต่ว่าบางคนเขาไปใช้งานกับพวกแอมบ้านแอมรถยนต์หรือว่าจะเป็นตู้ลำโพงสำเร็จรูปอยู่แล้วอันนั้นมันไม่มีปัญหานะครับผมมันจะมีปัญหาแค่งาน DIY เท่านั้นครับแล้วก็ข้อที่3ก็จะเป็นใน2เรื่องระบบ TWS ตัว ZK DAM H2 เขาก็จะมีระบบ TWS
มาให้เหมือนในตัว ZK DAM H1 นะครับผมก็คือว่าคุณสามารถซื้อตัวปีใหม่ ZK DAM H2 มา2บอร์ดนะครับผมแล้วก็มากดระบบ TWS ให้มันเชื่อมต่อหากันแล้วคุณก็สามารถนำมือถือเครื่องเดียวนะครับผมมาเปิดเพลงแล้วก็ตัวเสียงมันก็จะออกตัวบอร์ดไมค์ทั้ง2ตัวนะครับผมตัวนึงก็ทำหน้าที่เป็นตัวด้านซ้ายตัวนึงก็ทำหน้าที่เป็นตัวด้านขวาแล้วก็ระบบ TWS ตัวนี้นะครับผมถ้าหากว่าคุณใช้ตัว DAM H1 อยู่แล้วคุณซื้อตัว DAM H2 มาคุณก็สามารถนำมาเชื่อมต่อกันได้นะครับผมเชื่อมต่อข้ามรุ่นกันได้คุณจะใช้ตรงรุ่นก็ได้คุณจะใช้ข้ามรุ่นก็ได้ครับแอนแมวเอาไปลองต่อกับตัว H1 มาเรียบร้อยนะครับผมมันสามารถใช้งานระบบ TWS ร่วมกันได้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าดีงามมากนะครับผมคงข้อดีจากตัวแรกไว้ด้วยครับต่อมาเรามาดูข้อที่4ครับสำหรับจุดเด่นข้อที่4ก็จะเป็นในส่วนของเรื่องสัญญาณรบกวนนะครับผมซึ่งตัว DAM H1 อย่างที่แอนแมวบอกไปตอนต้นคลิปนะครับผมว่ามันจะมีตัวสัญญาณรบกวนที่แทรกเข้ามาค่อนข้างที่เยอะครับซึ่งสัญญาณรบกวนแอนแมวพูดตามตรงครับว่ามันเป็นเรื่องปกติของพวกบอร์ดปีใหม่นะครับผมมีทุกตัวครับคุณไม่ต้องห่วงนะครับผมมีทุกตัวเลยแต่ว่ามันจะมีมากมีน้อยอันนี้ก็ต้องดูเป็นรุ่นๆไปนะครับแต่ว่าตัว ZK DAM H2 ตัวเนี้ยเขาก็ทำในส่วนของตัวระบบไฟมาใหม่นะครับผมเขาก็เลยทำให้ในส่วนตัวสัญญาณรบกวนมันมีแต่ว่ามันน้อยเอามากๆนะครับผมน้อยกว่าตัว ZK DAM H1 เยอะเลยครับแอนแมวก็ลองเอาไปเทียบมาเรียบร้อยนะครับผมถือว่าดีขึ้นจากเดิมเยอะมากนะครับผมก็ถือว่าน่าจะเป็นตัวที่มีสัญญาณรบกวนน้อยที่สุดที่แอนแมวเทสมาอยู่ณตอนนี้แล้วนะครับแต่ถ้าหากถามว่ามันเงียบไหมแอนแมวพูดตามตรงนะครับผมว่ายังไม่มีบอร์ดปีใหม่ตัวไหนที่มันเงียบสนิทนะครับผมมันมีทุกตัวครับแต่ว่าไอตัว DAM H2 ตัวเนี้ยถือว่ามีน้อยเอามากๆนะครับผมแล้วก็เรามาดูจุดเด่นข้อสุดท้ายกันเลยนะครับผมใน2ตัวจุดเด่นข้อที่5ก็จะเป็นใน2เรื่องคุณภาพเสียงนะครับผมเขาก็จะเพิ่มคุณภาพเสียงไม่ว่าจะเป็นตัวเสียงเพลงเสียงไมค์ให้มันดีกว่าตัวบอร์ด H1 ตัวแรกนะครับผมแอดแมวก็ลองเอาไปเทสทั้งตัวเสียงเพลงเสียงไมค์มาแล้วนะครับผมถือว่าดีขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับจุดเด่นทั้ง5ข้อของตัวปีใหม่ ZK DAM H2 ตัวนี้นะครับผมสำหรับราคาขายก็จะมีราคาขายที่เท่าเดิมครับเพราะว่าไอตัวบอร์ด ZK DAM H2 ตัวเนี้ยเขาก็จะขายประมาณสัก500 บาทนะครับผมก็จะไล่เลี่ยกับไอตัว ZK DAM H1 ตัวแรกเด็ดๆเลยนะครับถ้าใครสนใจเดี๋ยวแม่ก็จะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ด้านล่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลิงก์ Shopee Lazada TikTok คุณก็กดเข้าไปสั่งซื้อมาใช้งานกันได้ครับต่อมาเรามาดูหน้าตาตัวกล่องกันเลยนะครับสำหรับหน้าตาตัวกล่องก็จะเป็นกล่องลังกระดาษสีขาวแบบนี้ไม่ได้สกรีนชื่อแบรนด์อะไรมาเลยนะครับผมจะติดแค่สติกเกอร์บ่งบอกชื่อรุ่นเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่เขาให้มาภายในกล่องกันเลยนะครับอย่างแรกก็จะเป็นถุงซิปล็อกที่เขาจะให้ในส่วนของตัวปุ่มวอลลุ่มมา5ปุ่มครับเป็นปุ่มพลาสติกชูโฮเมียมสไตล์วูชิเหมือนเดิมนะครับผมเป็นปุ่มแบบนี้แล้วก็เขาจะให้ตัวชุดน็อตพลาสติกที่เอาไว้ขันตัวบอร์ดไมค์ติดกับตัวแผ่นๆมาด้วยนะครับแล้วก็อีกถุงหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นถุงกันไฟฟ้าสถิตในถุงนี้ก็จะบรรจุตัวบอร์ดปีใหม่ไว้ครับนี่หน้าตาตัวบอร์ดช่องต่อไมค์ก็เป็นช่องแบบว่าไม่ได้การลมรั่วนะครับอันนี้ก็น่าเสียดายนะไหนๆทั้งทีก็น่าจะให้ที่มันเป็นแบบว่ากันลมรั่วมานะครับผมแบบนี้คุณก็ต้องไปหาไอตัวจุกยางมาปิดนะครับก็จะเป็นตัวบอร์ดเดียวกับ ZKM เลยนะครับผมเหมือนกันดิ๊ๆแล้วก็เรามาดูห่อสุดท้ายกันนะครับตัวบอร์ดไมค์ตัวหลักก็จะอยู่ที่ในถุงไอตัวกันกระแทกนะครับผมหมดแล้วครับมีให้แค่นี้ไม่ได้แถมคู่มือไม่ได้แถมอะไรมาให้นะครับเพราะว่าของแท้เขาไม่แถมอยู่แล้วนะครับผมถ้าหากว่าเป็นของปลอมวันนี้เขาก็จะแถมมาให้ครับอันนี้ก็คือหน้าตาของตัวบอร์ดปีใหม่ที่เป็นตัวบอร์ดหลักของตัว ZK DAM H2 นะครับผมเดี๋ยวอันแม่ก็จะยกตัว DAM H1 มาเทียบให้ดูด้านขวาก็จะเป็นรุ่นแรกครับ DAM H1 ตัวซ้ายมือก็จะเป็น DAM H2 ในส่วนตัวขนาดบอร์ดก็ถือว่าเท่ากันนะครับผมเท่ากันเลยตัวระยะปุ่มก็เท่าเดิมนะครับผมเท่ากันต้องเทียบแบบนี้แต่ว่าไอตัว DAM H2 เขาก็จะแยกไอตัวบอร์ดไมค์มาข้างนอกนะครับผมแบบนี้แล้วก็เขาก็จะย้ายพวกช่อง USB
กับช่อง AUX มาด้านหน้านะครับผมตัวเก่าเขาก็จะอยู่โซนด้านหลังหมดเลยแอดแมวก็เดาว่าน่าจะต้องไปหาเพจใหม่นะครับผมน่าจะใช้เพจเดิมไม่ได้เนี่ยเขาเข้าใจนะเนี่ยเขาก็ย้ายช่องพวกที่มันเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องอยู่ด้านหน้ามาไว้หน้าบอร์ดหมดเลยนะครับผมไม่เหมือนตัวเก่าไอตัว Output Input มันก็จะอยู่หลังบอร์ดครับแต่ว่าไอตัวบอร์ดใหม่ตัว Output มันก็จะอยู่ตัวหลังบอร์ดเหมือนเดิมนะครับผมนี่ก็คือหน้าตาของเขาหน้าตาก็คล้ายๆเดิมนะครับผมแต่ว่าวงจรเนี่ยเขาจะมีบางจุดที่เพิ่มขึ้นมาครับสำหรับขนาด Dimension ของตัว ZK DAM H2 ก็ตามนี้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็จะพูดอยู่ประมาณสัก6เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องฟังก์ชันการใช้งานว่ามีการรองรับ Input สัญญาณอะไรให้บ้างมีปุ่มน็อกอะไรให้บ้างมีช่องเชื่อมต่ออะไรให้บ้างแล้วก็เรื่องที่2ก็จะเป็นในส่วนเรื่องอุปกรณ์คอมโพเนนต์ที่อยู่บนตัวบอร์ดนะครับผมว่าเขาให้ชิป IC ชิป DSP มาเป็นเบอร์ไหนค่าปาขนาดเท่าไหร่แล้วก็เรื่องที่3ก็จะเป็นเรื่องลูกเล่นพิเศษที่ค่อยมาครับว่าเขาให้ลูกเล่นพิเศษอะไรให้บ้างแล้วก็มีวิธีการใช้งานอย่างไรนะครับผมแล้วก็เรื่องที่4แอดแมวก็จะแนะนำวิธีการเชื่อมต่อปีไมค์เข้ากับตัวเซตลำโพงหรือว่าเซตแอมของคุณให้ได้ดูกันนะครับผมแล้วก็เรื่องที่5ก็จะเป็นในส่วนการเทสเสียงไมค์ครับแอดแมวก็จะเอาไปเทสเสียงไมค์ให้ดูกันนะครับผมว่าเสียงไมค์ที่ได้จากตัวปีไมค์ตัวเนี้ยมันจะเด็ดขนาดไหนแล้วก็เรื่องที่6เรื่องสุดท้ายแอดแมวก็จะนำเอาไปต่อกับตัวเซตลำโพงแล้วก็จะไปเทสเสียงเพลงกันให้ฟังนะครับผมว่าเสียงเพลงที่ได้จากปีไมค์ตัวเนี้ยมันจะดีมากน้อยเพียงใดคุณก็จะได้เห็นในคลิปนี้นะครับผมแล้วก็แอดแมวก็จะไปสรุปให้ด้วยนะครับว่ามันจะดีมากน้อยเพียงใดน่าเล่นมากไหมนะครับผมสำหรับปีไมค์ ZK DAM H2 ตัวนี้ครับผมเริ่มต้นเรามาดูเรื่องแรกเรื่องที่1กันเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องฟังก์ชันการใช้งานโดยฟังก์ชันการใช้งานตัวแรกที่แมวจะหยิบมาพูดก็จะเป็นการ input สัญญาณครับโดยการ input สัญญาณของปีไมค์ตัวเนี้ยเขาก็จะรองรับอยู่4ช่องทางครบเลยนะครับผมช่องทางแรกก็จะเป็นบลูทูธครับเขาก็จะได้เป็นบลูทูธเวอร์ชัน 5.0 รองรับการเข้ารหัสที่เป็นตัว AAC แล้วก็ SBC นะครับผมไม่ได้รองรับพวก aptX นะครับผมเนื่องจากว่าชิปบลูทูธที่เขาให้มามันไม่ใช่ชิปของทาง Qualcomm นะครับผมแต่ว่าที่เขาให้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีระดับหนึ่งนะครับผมเพราะว่ามันไม่ใช่ชิปบลูทูธธรรมดาทั่วไปครับเนื่องจากว่าไอตัวชิปบลูทูธของเขาเนี่ยมันก็คือตัวชิป DSP นะครับผมแล้วก็จะเป็นของทาง MV Silicon ครับก็จะเป็นตัวเดียวกับที่อยู่บนตัว DAM H1 นะครับแล้วก็จะอยู่บนพวกแอมจิ๋ว DSP หลายๆตัวนะครับผมอย่างเช่นไอตัว iFelton MX 202ที่แอดแมวรีวิวไปก่อนหน้านี้ก็จะใช้ชิปบลูทูธตัวเนี้ยหรือว่าชิป DSP ตัวเนี้ยในการจัดการเสียงหมดเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีมากๆนะครับผมคุณสามารถนำไปต่อกับคอมพิวเตอร์เพื่อจูนในส่งตัวเสียงเพลงเสียงไมค์ได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็เซฟค่าลงตัวบอร์ดได้ด้วยแล้วก็ตัวบอร์ดของเขาก็จะมีเสาอากาศบลูทูธติดเครื่องมาให้ด้วยนะครับผมแต่ว่าถ้าหากคุณไม่พอใจการรับส่งสัญญาณของเขาก็ไปหาเสาอะรีนามาติดตรงนี้ได้เลยนะครับผมเขาก็จะให้เต้ารับมาตั้งแต่โรงงานเรียบร้อยครับไม่ต้องไปหาไอตัวเต้ารับมาบัตรกีเพิ่มนะครับแล้วก็ไม่ต้องเอาเสาสัญญาณมาบัตรกีลงที่ตัวบอร์ดนะครับผมคุณสามารถต่อที่ตัวเต้ารับตรงนี้ได้เลยนะครับผมอันนี้ก็คือช่องทางแรกครับที่เป็นบลูทูธต่อมาช่องทางที่2ก็จะเป็น AUX 3.5 มิลนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น Input สัญญาณนะก็คือว่าคุณส่งสัญญาณจากพวกมิกเซอร์คอมพิวเตอร์มือถือมาเข้าที่ช่องตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ช่องทางที่3ก็จะอยู่ที่ USB ตรงนี้นะครับ USB ตรงนี้ก็สามารถต่อแฟลชไดรฟ์เอาไปเล่นเพลงได้ด้วยนะครับผมซึ่งไฟล์เพลงที่เขารองรับก็เช่นพวกไฟล์ MP3 หรือว่าไฟล์แฟลชไฟล์เวฟที่เป็นพวกไฟล์ลอสเลสสามารถเล่นได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ช่องทางที่4ก็จะอยู่ที่ช่อง USB ตรงนี้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเขาสามารถต่อพวกคอมพิวเตอร์เพื่อใช้งานในส่วนของตัว Sound Card Mode หรือว่า DAC Mode ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็เวลาคุณเอาไปต่อจูน DSP นะครับผมคุณก็ต่อจากช่องนี้ได้เลยนะครับประมาณนี้ครับสำหรับ4ช่องทางก็ถือว่ามีมาให้ครบนะครับผมเหมือนพวกแอมจิ๋วทั่วไปในท้องตลาดเลยนะครับผมเป็นปีใหม่ที่ให้ Input สัญญาณมาครบเหมือนพวกแอมจิ๋วแบบว่ารุ่นแพงๆรุ่นท็อปๆกันเลยนะครับผมก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับสำหรับการรับสัญญาณของเขาต่อมาเรามาดูที่ Front Panel หรือว่าจุดที่ปุ่ม Volume VR หรือว่าปุ่ม Knock เขาอยู่กันนะครับเดี๋ยวแมวก็จะไล่จากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวาซ้ายสุดนะครับก็จะเป็นปุ่มปรับตัวเสียงเบสของตัวเสียงไมค์นะครับผมก็คือว่าปรับตัวเสียงไมค์ของคุณให้มันมีเสียงทุ้มเสียงเบสมากขึ้นปุ่มที่2ปุ่มถัดมาก็จะเป็นปุ่มที่เอาไว้ปรับตัวเสียงแหลมของตัวเสียงไมค์นะครับผมคุณสามารถจูนให้ตัวเสียงไมค์ของคุณมันมีความใสมีความสูงมากขึ้นได้ด้วยนะครับแล้วก็ปุ่มที่3ก็จะเป็นปุ่มปรับเอฟเฟกต์รีเวิร์บนะครับผมปุ่มที่4ก็จะเป็นวอลลุ่มของตัวเสียงไมค์ครับเขาก็จะเป็นการปรับตัววอลลุ่มรวมเลยนะครับผมทั้งตัวไมค์1ไมค์2รวมอยู่ในตัววอลลุ่มเดียว
แล้วก็วอลลุ่มสุดท้ายก็จะเป็นวอลลุ่มของตัวเสียงเพลงนะครับผมเอาไว้ปรับความดังของตัวเสียงเพลงก็คือว่าปีไมค์ตัวนี้นะครับผมเขาจะแยกความดังทั้งตัวเสียงไมค์เสียงเพลงนะครับผมคุณอยากให้เสียงเพลงมันดังมากกว่าเสียงไมค์คุณก็ปรับวอลลุ่มเสียงเพลงเยอะกว่าเสียงไมค์คุณอยากให้ตัวเสียงไมค์มันดังมากกว่าตัวเสียงเพลงคุณก็สามารถปรับตัวเสียงไมค์ให้มันดังมากกว่าตัวเสียงเพลงได้ด้วยนะครับผมแล้วก็คุณจะเห็นได้ว่ามันจะมีสัญลักษณ์นิ้วจิ้มอยู่สำหรับตัวปุ่มไมค์กับตัวปุ่มวอลลุ่มนะครับเนื่องจากว่าเขาจะมีลูกเล่นพิเศษให้ด้วยนะครับผมให้คุณพลิกมาที่ล่างบอร์ดครับเขาจะบอกไว้อยู่นะครับผม K1 ก็คือปุ่มตัว Music Volume นะครับเขาก็จะบอกฟังก์ชันอยู่ฝั่งนี้ปุ่ม K2 หรือว่าปุ่ม My Volume เขาก็จะบอกฟังก์ชันอยู่ฝั่งนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูที่ปุ่ม K1 กันก่อนนะครับผมหรือว่าปุ่ม Music Volume ถ้าหากว่าคุณกดครั้งเดียว1ครั้งมันจะเป็นการ Play Pause เพลงนะครับผมถ้าหากว่าคุณกด2ครั้งมันจะเป็นการเลื่อนเพลงไปด้านหน้าถ้าหากว่าคุณกดแช่ไว้ประมาณสัก2วินะครับผมมันจะเป็นการถอยหลังเพลงกลับไปก่อนหน้านี้แล้วก็ถ้าหากว่าคุณกดแช่ไว้ประมาณสัก 3-4 วิยาวๆเนี่ยมันจะเป็นการเคลียร์ระบบ TWS นะครับผมหรือว่ายกเลิกการเชื่อมต่อระบบ TWS ครับแล้วก็เรามาดูที่ตัวฟังก์ชันของตัวปุ่ม K2 หรือว่าปุ่ม My Volume กันนะครับถ้าหากว่าคุณกด1ครั้งมันจะเป็นการเปลี่ยนโหมดนะครับผมก็คือว่าเปลี่ยนโหมด Input สัญญาณครับจากบลูทูธไปเป็น USB Flash Drive จาก USB Flash Drive ไปเป็น AUX อะไรประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ถ้าหากว่าคุณกดแช่ค้างไว้ประมาณสัก2วิครับมันจะเป็นการตัดตัวเสียงคนร้องออกจากตัวเสียงเพลงนะครับผมซึ่งปีไมค์ตัวเนี้ยสามารถจัดการในส่วนตัวเสียงร้องให้มันออกจากเสียงเพลงได้ด้วยนะครับผมเนื่องจากว่าเขาใช้ชิป DSP ในการตัดเสียงนะครับผมเขาจะมีฟังก์ชันนี้ให้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ถ้าหากว่าคุณอยากให้มันตัดออก 100% 80% 60% อะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณสามารถต่อคอมพิวเตอร์แล้วไปปรับจูนใน2ตัวโปรแกรมปรับจูน DSP ได้เลยนะครับผมว่าคุณอยากให้มันตัดออกเยอะขนาดไหนคุณก็ไปกำหนดออกเอานะครับถ้าหากว่าแอดมินจำไม่ผิดค่าโรงงานเขาน่าจะตั้งไว้ตัดไว้ประมาณสัก 100% นะครับผมก็คือตัดออกเยอะที่สุดครับแล้วก็ถ้าหากว่าคุณกดแช่ค้างไว้ประมาณสัก 3-4 วิมันจะเป็นการเปิดโหมดระบบ TWS เพื่อเชื่อมต่อกันนะครับผมแอดมินก็จะมีวิธีการเชื่อมต่อให้ได้ดูด้วยนะครับผมแต่ว่าแอดมินจะเอาไว้ในหัวข้อลูกเล่นพิเศษตอนระบบ TWS นะครับคุณค่อยไปดูกันนะครับผมว่าการใช้งานระบบ TWS เนี่ยมีวิธีการใช้งานยังไงนะครับผมแล้วก็เรามาดูต่อนะครับผมตรงเพจตรงนี้ก็จะเป็นช่อง AUX 3.5 มิลนะครับเป็น Input อย่างที่แมวบอกไปถัดมาก็จะเป็นช่อง USB Flash Drive แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับผมเขาก็จะเจาะรูเว้นช่องไว้อยู่ครับซึ่งตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นตัวไฟ LED แสดงสถานะครับเขาก็จะมีให้2ดวงนะครับผมโดยดวงข้างในฝั่งซ้ายนะครับผมก็จะเป็นตัวไฟสถานะของตัวบลูทูธโหมดหรือว่าไฟสถานะเครื่องนะครับผมแล้วก็ตัวดวงด้านนอกนะครับผมก็จะเป็นไฟสถานะของตัวระบบ TWS ครับเขาก็จะมีให้2ดวงนะครับประมาณนี้ครับสำหรับตัวฟอนต์พาเนลการกดลงไปก็แบบนี้เลยนะครับผม2ปุ่มนี้กดได้ส่วน3ปุ่มนี้ไม่สามารถกดได้นะครับผมแล้วก็เวลาคุณจ่ายไฟเข้าเครื่องมันจะติดขึ้นมาเลยนะครับตัวปีใหม่ตัวนี้มันไม่ได้มีปุ่มเปิดปิดนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับตัวฟอนต์พาเนลต่อมาเรามาดูที่ Back I/O Panel หรือว่าช่องเชื่อมต่อที่อยู่ฝั่งด้านหลังนะครับเดี๋ยวแมวก็จะไล่จากฝั่งซ้ายไปขวาครับโดยซ้ายสุดก็จะเป็นตัว Diff Switch 2 ตัวนะครับผมนี่ก็จะมีให้เปิดปิดอยู่2ฟังก์ชันโดยตัวปุ่มด้านซ้ายนะครับผมที่เป็นปุ่มหมายเลข1ถ้าหากว่าคุณสับลงมาตัวไมค์มันจะไม่มีเสียง Echo นะครับผมถ้าหากว่าคุณอยากให้ไมค์ของคุณมันมีเสียง Echo คุณก็สับสวิตช์1ขึ้นไปนะครับผมมันก็จะได้เสียง Echo ของตัวเสียงไมค์แล้วครับประมาณนี้ถ้าหากว่าคุณอยากให้มันมีแค่ Reverb คุณก็สับลงมานะครับผมถ้าว่าคุณไม่ต้องการตัว Effect Echo แล้วก็ตัวสวิตช์ตัวที่2นะครับผมก็จะเป็นฟังก์ชันลูกเล่นพิเศษที่หลายๆคนน่าจะชอบครับเพราะว่ามันจะเป็นปุ่มที่เอาไว้บูสต์ตัวเสียงเบสขึ้นไปนะครับผมโดยตัวชิป DSP ของเขาเนี่ยเขาก็จะเปิดการทำงานที่มันเป็นพารามิเตอร์เบสบูสต์นะครับผมถ้าหากว่าคุณต้องการตัวเสียงเบสให้มันมากขึ้นคุณก็สับสวิตช์ตัวที่2ขึ้นไปเลยครับซึ่งสวิตช์ตัวที่2เวลาคุณใช้งานคุณไม่จำเป็นต้องปิดเครื่องก่อนเพื่อสับสวิตช์นะครับผมให้คุณสับสวิตช์ขึ้นไปได้เลยครับเดี๋ยวในการเทสเสียงเพลงแอดแมวก็จะเปิดให้ดูด้วยนะครับผมว่าตอนที่เปิดตัวเบสบูสต์เนี่ยเสียงเบสมันจะเพิ่มขึ้นมามากน้อยเพียงใดนะครับผมแอดแมวก็เทสมาเรียบร้อยครับเสียงเบสนี่มาแบบว่าล้นๆเลยนะครับผมหลายคนน่าจะชอบครับแล้วก็เรามาดูที่
Input Output ถัดมากันเลยนะครับผมช่องตรงนี้ก็จะเป็นช่อง Output สำหรับตัว AUX 3.5 มิลครับตรงนี้ก็จะเป็นตัว3พินนะครับผมซึ่งมีมาให้ได้ใช้งาน2ช่องครับถ้าหากว่าคุณจะไปใช้งานกับพวกแอมบ้านหรือว่าแอมรถยนต์หรืออาจจะเป็นพวกตู้ลำโพงบลูทูธทั่วไปนะครับผมคุณก็ใช้ช่อง AUX 3.5 มิลตรงนี้ได้นะครับผมหรือว่าถ้าหากคุณจะไปใช้งานกับตัวแอมจิ๋วนะครับคุณก็ต่อจากตัวช่อง3พินตัวนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับผมเพราะว่าแอมจิ๋วทั่วไปมันก็จะใช้ช่อง3พินแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมหรือว่าถ้าคุณจะใช้งาน2ช่องก็ได้นะครับแอนแววลองเอาไปต่อ2ช่องพร้อมกันมาแล้วนะครับผมมันก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับผมเนื่องจากว่าแอดแววก็เห็นบางท่านเขาว่าเขาไปต่อ2ช่องออกไปยังชุดลำโพง2ตัวนะครับผมแล้วมันมีปัญหาว่าบอร์ดมันพังนะครับผมแต่แอดแววเอาไปลองมาเรียบร้อยก็ใช้งานได้ไม่มีปัญหานะครับผมก็ปกติสุขนะครับผมทั้งตัวรุ่น H1 แล้วก็ H2 ตัวนี้ครับคุณจะต่อช่องใดช่องนึงก็ได้หรือว่าคุณจะต่อ2ช่องพร้อมกันก็ได้นะครับแอนแววเอาไปลองมาเรียบร้อยไม่มีปัญหาครับผมแล้วก็เรามาดูที่ฝั่งด้านขวากันนะครับผมตรงนี้เลยตรงนี้ก็จะเป็นชุดที่เอาไว้ต่อตัวไฟเลี้ยงนะครับผมเขาก็จะให้มาอยู่2อย่างครับอย่างแรกก็จะเป็นตัวเทอร์มินอลที่เอาไว้แหย่สายไฟแล้วขันน็อตแล้วก็ช่องต่อมาก็จะเป็นตัวแจ็ค DC ขนาด 5.5 คูณ 2.1 นะครับผมก็มีมาให้2อย่างคุณก็เลือกใช้งานอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวไฟเลี้ยงที่เขารองรับนะครับเขาก็รองรับไฟเลี้ยง DC บวกลบตั้งแต่ย่าน8ถึง36โวลต์นะครับผมคุณจะใช้กี่โวลต์ก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องว่าใช้36โวลต์ครับเพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้นะครับผมตัวแรงดันไฟมันไม่ได้ส่งผลอะไรอยู่แล้วครับแอนแมวก็แนะนำว่าให้ใช้ประมาณสัก12โวลต์ก็พอนะครับผมเนื่องจากว่าคุณใช้เยอะมากไปยังไงเขาก็จะมีวงจรสเต็ปดาวเอาไปลดแรงดันไฟอยู่แล้วนะครับผมวงจรตัวเนี้ยน่าจะใช้ไฟเลี้ยงไม่เกิน5โวลต์ครับเขาก็จะนำไฟของคุณเนี่ย8ถึง36โวลต์ไปลดเหลือแค่ประมาณสัก5โวลต์เอาไปใช้งานเอาไปเลี้ยงวงจรอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ไฟแรงดันสูงมากครับใช้ต่ำๆก็พอนะครับผม IC ตัวเนี้ยที่เป็น IC Step Down เขาจะไม่ได้ทำงานหนักนะครับผมหรือว่าอุปกรณ์รอบข้างเขาก็จะไม่ได้ร้อนมากครับแล้วก็ตัว DAM H2 ตัวเนี้ยเขาก็จะเพิ่มอุปกรณ์ที่เอาไว้กรองสัญญาณรบกวนมาด้วยนะครับไอตัวดำๆซึ่งตัว H1 ตัวแรกไม่มีนะเดี๋ยวแมวเอามาให้ดูเนี่ยตัวแรกไม่มีนะครับตัวแรกก็จะโล่งๆแต่ว่าตัว H2 ตัวล่างเขาจะมีมาให้นะครับผมตัวนี้ซึ่งมันก็ช่วยได้นะครับผมแอนแมวก็เอาไปลองเทสพวกสัญญาณรบกวนมาแล้วแต่ว่ามันก็ไม่ได้หายไป 100% นะครับมันเป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับอุปกรณ์ปีใหม่ยังไงมันก็ต้องมีเสียงรบกวนอยู่แล้วนะครับแอนแมวลองมาทุกตัวมีทุกตัวนะครับผมแค่ว่ามันจะมีน้อยมีมากก็เท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ช่องต่อ3พินตรงนี้นะครับมันจะเป็นช่องที่เอาไว้ต่อตัวบอร์ดไมค์ที่เขาให้มาแยกนะครับตัวนี้เวลาคุณจะใช้งานก็มาต่อที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมซึ่งแอนแมวถอดไว้ครับมันเกะกะมันจะคล้ายๆกับตัว ZKM นะครับที่เขาจะแยกตัวบอร์ดไมค์มาแต่ก็น่าเสียดายนะครับไอตัวบอร์ดไมค์ที่เขาให้มาเนี่ยมันไม่ใช่ช่องแบบว่าการลมรั่วนะครับผมมันเป็นแบบว่าธรรมดาครับคุณต้องไปหาวิธีการลมรั่วกันเอาเองนะครับผมแอนแมวก็ไม่เข้าใจนะทำมาขนาดนี้แทนที่จะให้แบบว่าช่องกันลมรั่วมานะครับขนาดที่ว่าพวกแอมปลอมหลายๆตัวนะตอนนี้นะเขาก็ให้เป็นช่องกันลมรั่วมาแล้วนะครับผมหรือว่าจะเป็นพวกแอมจิ๋วตระกูลดีอย่าง D8 D900 เขาก็จะให้เป็นตัวใหม่กันลมรั่วมาหมดแล้วนะครับผมแต่ว่าวูชิก็ยังไม่ได้พัฒนาถึงขั้นนั้นครับแอนแมวก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็ขอแวะบ่นนิดหน่อยนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัว Back I/O Panel นะครับผมด้านล่างก็ไม่มีอะไรให้แล้วครับมีแค่นี้แหละก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับฟังก์ชันการใช้งานที่เขาให้มาก็ถือว่าค่อนข้างที่จะหลากหลายเอามากๆนะครับผมก็ให้มาครบกันไปเลยนะครับผมต่อมาเรามาดูเรื่องที่2กันเลยนะครับสำหรับเรื่องที่2ก็จะเป็นเรื่องอุปกรณ์คอมโพเนนต์ที่อยู่บนตัวบอร์ดนั้นมาก็จะพา2พวกเบอร์ IC ต่างๆแล้วก็จะเป็นใน2ตัวเบอร์คาปานะครับผมเริ่มต้นเรามาดูที่ตัวเบอร์ของชิป DSP ก่อนครับซึ่งชิป DSP ของเขาก็จะเป็นหัวใจหลักนะครับผมโดยตัวที่เขาให้มาก็จะเป็นของทาง MV Silicon ครับรหัสก็ตามนี้เลยซึ่ง IC เบอร์นี้นะครับผมเขาก็มักจะใช้อยู่บนพวกปีไมค์แอมจิ๋วหรือว่าจะเป็นพวกตัวรับสัญญาณบลูทูธนะครับผมก็จะอยู่ในหลายยี่ห้อหลายรุ่นเลยครับผมอย่างที่อันแววรีวิวมาก่อนหน้านี้ก็จะเป็นตัว ZK DAM H1 หรือว่าจะเป็นตัว MK88 ก็จะใช้ชิปตัวนี้นะครับผมที่มันเป็นพวกปีไมค์นะหรือว่าถ้าจะอยู่ในแอมจิ๋วก็จะเป็นไอตัว Eiffel MX 202นะครับผมที่อันแววรีวิวไปก่อนหน้านี้
หรือว่าจะเป็นพวกแอมจิ๋ว DSP ของแอมไทยนะครับผมก็อย่างเช่นแบรนด์ JPS เขาก็จะเลือกใช้เป็นตัว IC เบอร์นี้เช่นเดียวกันนะครับผมหรือว่าจะเป็นแบรนด์ดังๆก็จะมีตัว Wandom นะครับ Wandom ก็เลือกใช้ตัวชิป DSP ตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับผมก็ถือว่าเป็นชิปที่ค่อนข้างฮิตฮอตเอามากๆนะครับก็ถือว่าน่าจะดีมากครับเพราะว่าหลายๆเจ้าเขาก็เลือกใช้ IC เบอร์นี้นะครับผมมันก็น่าจะมีอะไรที่มันดีระดับหนึ่งนะครับผมไม่งั้นเขาไม่เลือกใช้หรอกครับต่อมาเรามาดูที่ IC ลดแรงดันไฟกันเลยนะครับสำหรับ IC ลดแรงดันไฟที่เขาให้มาก็เบอร์ตามนี้เลยครับผมแล้วก็เรามาส่องใน2ตัวคาปากันนะครับคาปาคัมปิ้งสัญญาณที่เขาให้มาก็จะเป็น Audio Gate นะครับผมเนี่ยพวกสีแดงสีน้ำเงินแล้วก็สีเขียวๆครับก็จะเป็นพวกคาปาคัมปิ้งสัญญาณนะครับผมใน2ตัวคาปาฟิล์มสีแดงก็ให้มา1 2 3 4 5 6ตัวนะครับผมเบอร์ก็ตามนี้เลยแล้วก็เรามาดูที่คาปาสีเขียวนะครับซึ่งคาปาสีเขียวที่มันเป็นคาปาคัมปิ้งสัญญาณเนี่ยมันไม่ใช่ของนิชิคอนนะครับผมโดยตัวที่เขาให้มาเนี่ยมันก็จะเป็นของทางเอลลัมนะครับซึ่งวูชิหลังๆเขาก็น่าจะสั่งจากเอลลัมอย่างเดียวนะครับผมเพราะว่าแอดแมวเห็นแล้วก็มีแต่ของเอลลัมครับในส่วนตัวขนาดก็100ไมโครฟาราด25โวลต์ครับผมแล้วก็ตัวเล็กนะครับผมที่มันเป็นตัวสีม่วงๆออกน้ำเงินหน่อยนะครับก็ให้มา6ตัวนะครับผม3คู่ทั้ง6ตัวก็จะมีขนาดเดียวกันนะครับผมขนาดก็อยู่ที่10ไมโครฟาราด50โวลต์แล้วก็คาปาที่เอาไว้สำรองไฟขาเข้านะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่47ไมโครฟาราด100โวลต์ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องอุปกรณ์คอมโพเนนต์ก็ถือว่าให้ของดีมาระดับหนึ่งนะครับผมอย่างน้อยๆพวกคาปาพวกนี้ก็ไม่ใช่คาปาธรรมดานะครับผมเป็นคาปา Audio Gate เป็นของทางเอลลัมซึ่งเอลลัมก็เป็นแบรนด์ไต้หวันนะครับผมไม่ได้ถือว่าแย่นะครับแบรนด์นี้ก็ค่อนข้างที่จะดีระดับหนึ่งเลยนะครับผมแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถึงขั้นนิชิคอนหรือว่าของทางเอลนาที่เป็นของทางแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับผมแต่ว่าก็เกรดดีกว่าคาปาทั่วไประดับหนึ่งเยอะมากนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องอุปกรณ์คอมโพเนนต์ต่อมาเรามาดูเรื่องที่3กันเลยนะครับสำหรับเรื่องที่3ก็จะเป็นเรื่องลูกเล่นพิเศษสำหรับลูกเล่นพิเศษของปีใหม่ ZK DAM H2 ตัวเนี้ยเขาก็จะมีอยู่2ลูกเล่นนะครับผมลูกเล่นแรกก็คือระบบ TWS สำหรับระบบ TWS ก็คือว่าคุณสามารถซื้อปีใหม่ ZK DAM H2 มา2เครื่องนะครับผมจากนั้นก็กดให้มันลิงก์ตัวระบบ TWS หากันแล้วคุณจะสามารถเล่นเพลงผ่านมือถือเครื่องเดียวแล้วก็ส่งสัญญาณไปออกยังตัวปีใหม่2ตัวได้นะครับผมหรือว่าคุณมีตัว DAM H1 อยู่แล้วคุณก็ซื้อ DAM H2 มาอีกตัวหนึ่งแล้วก็สามารถเอามาเชื่อมกันได้เลยนะครับเดี๋ยวถ้าหากว่าใครสงสัยว่าระบบ TWS มันเชื่อมต่อกันยังไงเดี๋ยวคุณไปดูตามคลิปนี้กันได้ครับแอดแมวก็แนะนำวิธีการเชื่อมต่อมาให้นะครับผมเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อระบบ TWS ให้ปีใหม่ ZK DAM กันนะครับในคลิปนี้แมวก็จะทดสอบโดยการใช้ DAM H1 มาเชื่อมต่อกับ DAM H2 เพราะว่าตระกูล DAM มันสามารถเชื่อมต่อข้ามหากันได้นะครับผมคุณจะเอา H1 ไปเชื่อมกับ H1 ก็ได้คุณจะเอา H2 ไปเชื่อมกับ H2 ก็ได้หรือว่าคุณจะเล่นแปลกๆแผลงๆเหมือนผมเนี่ยเอา H1 มาเชื่อมกับ H2 ก็ได้หมดเลยนะครับผมเพราะว่าทั้ง2รุ่นเขาสามารถเชื่อมต่อกันได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อกันเลยวิธีการเชื่อมต่อก็ให้คุณกดที่ปุ่ม My Volume หรือว่าปุ่ม K2 ค้างไว้ทั้ง2ตัวนะครับผมโดยตัว H1 เนี่ยคุณสามารถกดค้างไว้ได้ยาวๆเลยครับจนกว่าไอตัวไฟสถานะ TWS มันจะติดขึ้นมาแล้วค่อยปล่อยนะครับผมมันจะกระพริบนะส่วนตัว H2 ให้คุณกดค้างไว้ประมาณสัก4 วิแล้วก็ค่อยปล่อยนะครับผมไฟสถานะ TWS มันถึงจะติดนะครับผมมันจะใช้งานต่างกันนิดนึงครับเดี๋ยวผมจะทดสอบโดยการกดตัว H1 ให้ดูก่อนนะครับผมกดค้างไว้ยาวๆเลยแล้วค่อยปล่อยนะครับผมไฟสถานะติดแล้วให้ปล่อยไอตัว H2 เนี่ยให้คุณกดค้างไว้ประมาณสัก4 วิแล้วก็ค่อยปล่อยประมาณนี้ครับแล้วก็ทั้ง2ตัวไฟสถานะ TWS มันจะกระพริบนะครับผมคุณก็รอสักครู่ให้มันแบบว่าสื่อสารกันก่อนนะครับผมพอมันเชื่อมต่อกันเสร็จนะครับตัวหนึ่งเนี่ยมันก็จะกระพริบทั้ง2ดวงอีกตัวหนึ่งไฟสถานะ TWS มันก็จะติดค้างไว้นะครับผมแอนแมวก็เดาว่าตัวที่มันเป็นตัวหลักเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่ไฟสถานะ TWS มันติดค้างนะครับผมนั่นก็คือตัวฝั่งขวามือหรือว่าตัว H2 แค่นี้คุณก็จะสามารถใช้ระบบ TWS ได้แล้วนะครับผมมันก็จะเห็นชื่อบลูทูธแค่อันเดียวนะเท่าที่แอนแมวทดสอบมาคุณก็ต่อบลูทูธแค่ชื่อเดียวนะครับผม
ไอตัวเสียงเพลงมันก็จะออกปีใหม่ทั้ง2ตัวครับแล้วก็วิธีในการยกเลิกนะครับผมให้คุณมาดูที่ตัวไฟสถานะไอตัว TWS ที่มันติดค้างอยู่นะครับผมให้กดที่ตัวปุ่ม Music Volume นะครับผมให้กดค้างไว้แล้วก็ค่อยปล่อยครับมันจะเป็นการยกเลิกสถานะไอตัวระบบ TWS นะครับผมส่วนตัวรองนะครับผมที่มันกระพริบ2ดวงแอดแมวลองกดดูแล้วมันไม่ได้เคลียร์ให้นะครับคุณต้องมาเคลียร์ที่ตัวหลักนะครับกดที่ปุ่ม Music Volume นะครับกดค้างไว้ประมาณสัก4 วิเหมือนกันครับแล้วค่อยปล่อยแล้วก็รอนิดนึงครับไฟ TWS มันก็จะหายไปนะครับเครื่องหนึ่งก็จะกลับมาปกตินะครับผมนี่ก็คือวิธีการเคลียร์หรือว่าให้คุณถอดแหล่งจ่ายไฟของตัวใดตัวหนึ่งออกมันก็จะเคลียร์แล้วนะครับผมหรือว่าคุณปิดตู้ลำโพงมันก็จะเคลียร์สถานะแล้วครับนี่ก็คือวิธีการเชื่อมต่อระบบ TWS ครับคุณก็ไปลองเล่นดูก็แล้วกันนะครับผมทั้ง2ตัวก็มีให้เล่นครับคุณก็สามารถเอารุ่นเก่ามาต่อกับรุ่นใหม่ได้เหมือนที่ผมทำนะครับผมเพราะว่าตระกูลDAM เนี่ยเขาสามารถต่อข้ามกันได้อยู่แล้วครับแอดแมวก็เดาว่าถ้าหากว่าเป็นตัว H3 เปิดมาก็น่าจะต่อร่วมกันได้นะครับผมคุณก็ลองไปใช้งานดูก็แล้วกันครับก็ประมาณนั้นครับสำหรับวิธีการเชื่อมต่อระบบ TWS นะครับผมก็ไม่ถือว่ายากใช่ไหมครับผมคุณสามารถซื้อตัว H2 มา2ตัวมาเชื่อมกันได้หรือว่าคุณมี H1 อยู่แล้วคุณก็ซื้อ H2 มาเชื่อมกันได้หมดเลยนะครับผม2รุ่นนี้มันสามารถข้ามกันไปมาได้นะครับผมแล้วก็เรามาดูที่ลูกเล่นตัวที่2กันเลยนะครับสำหรับลูกเล่นตัวที่2ก็คือว่าคุณสามารถนำปีไมค์ ZK DM H2 เนี่ยไปต่อกับตัวคอมพิวเตอร์แล้วก็ปรับจูนในส่วนตัวพารามิเตอร์ปรับ EQ ไม่ว่าจะเป็นตัวเสียงเพลงหรือว่าเสียงไมค์ได้หมดเลยนะครับผมสำหรับวิธีการปรับเดี๋ยวแมวก็จะมีให้ได้ดูด้วยนะครับผมคุณก็ไปดูตามนี้ได้เลยครับโอเคครับเรามาดูวิธีการปรับจูน DSP ให้กับปีไมค์ ZK DAM H2 ตัวนี้กันนะครับอันดับแรกก็ให้คุณหาสาย USB มาเชื่อมต่อตัวปีไมค์เข้ากับตัวคอมพิวเตอร์นะครับผมตัวสาย USB ที่คุณนำมาเชื่อมต่อก็จะใช้ได้อยู่2อย่างนะครับผมถ้าหากว่าคอมของคุณไม่มีตัว Type C นะครับผมมีแค่ช่องตัว Type A ปกติทั่วไปนะครับผมก็จะเป็นเหมือนช่องที่อยู่บนตัวปีไมค์ ZK DM H2 ตัวนี้นะครับคุณก็ไปซื้อสายตัว USB Type A to Type A มาใช้งานนะครับผมตัวลักษณะสายมันก็จะมีหน้าตาแบบนี้หรือว่าถ้าหากคอมของคุณมีตัวช่อง Type C อยู่แล้วนะครับผมคุณไม่ต้องไปซื้อสาย USB ใหม่ครับคุณใช้สาย USB ที่เอาไว้ใช้งานกับมือถือนะครับผมพวกสายชาร์จมือถือที่มันเป็น Type A to Type C นะครับผมคุณก็นำมาใช้งานได้เลยครับอย่างในคลิปนี้ผมก็ใช้สายตัว USB ของมือถือนะครับผมที่มันเป็นตัว Type A to Type C นะครับผมคุณก็นำมาเชื่อมต่อตัวปีไมค์ที่ช่อง USB ตรงนี้เอาไปเข้าที่ตัวคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับผมจากนั้นก็ให้คุณไปดาวน์โหลดโปรแกรมที่เอาไว้ปรับจูน DSP มาใช้งานนะครับผมเดี๋ยวแอดแมวก็จะทิ้งลิงก์ในการดาวน์โหลดไว้ด้านล่างนะครับผมคุณก็กดไปดาวน์โหลดมาใช้งานกันได้นะครับผมมันจะเป็นตัวเดียวกับที่ใช้งานกับตัว ZK DAM H1 เลยนะครับผมตัวเดียวกันเด๊ะๆเลยครับก็คือโปรแกรมที่ชื่อว่า ACP Workbench นะครับผมในโฟลเดอร์ที่คุณดาวน์โหลดมาเขาก็จะมีตัวไฟล์โปรแกรมแล้วก็จะมีโฟลเดอร์ที่เขาจะเก็บตัวค่าโรงงานของตัวปีไมค์ ZK DAM H1 กับ H2 ไว้อยู่นะครับผมคุณก็มากดเปิดโปรแกรมที่ตรงนี้นะครับผมโปรแกรมก็จะชื่อว่า ACP Workbench เมื่อคุณกดเปิดโปรแกรมเรียบร้อยนะครับผมหน้าตาตัวโปรแกรมก็จะมีหน้าตาแบบนี้ครับคุณก็รอสักครู่หนึ่งนะครับผมให้ตัวแถบสีเขียวที่มันเป็นแถบ CPU ขึ้นมาครับมันจะเป็นสถานะที่แสดงว่าตัวปีไมค์เชื่อมต่อกับตัวคอมพิวเตอร์ของคุณเรียบร้อยนะครับผมพอคุณเชื่อมต่อเสร็จสิ้นปุ๊บค่าต่างๆมันก็จะดึงขึ้นมาครับเพราะว่าโปรแกรม ACP Workbench เขาก็จะไปอ่านค่าพารามิเตอร์ที่อยู่ในชิป DSP นะครับผมใน2ตัวหน้าตาโปรแกรมเขาก็จะมีหน้าหลักอยู่3หน้านะครับผมหน้าแรกเขาก็จะชื่อว่า Audio Module นะครับผมหน้าที่2ก็จะชื่อว่า Audio Effect หน้าที่3ก็จะชื่อว่า Log เริ่มต้นเรามาดูที่หน้าแรกกันก่อนนะครับผมนั่นก็คือหน้า Audio Module สำหรับหน้า Audio Module ก็จะเป็นหน้าที่เอาไว้เชื่อมต่อพวกเกณฑ์ขยายต่างๆนะครับผมมีให้ปรับในส่งตัวเสียงไมค์นะครับผมว่าคุณจะบูสต์ขึ้นกี่เดซิเบลหรือว่าคุณจะบายพาสเข้าไปเลยไม่ต้องบูสต์นะครับผมถ้าหากว่าคุณอยากบูสต์ตัวเสียงไมค์ให้มันมีความดังเพิ่มมากขึ้นคุณก็มาบูสต์ตรงนี้ได้เลยนะครับผมเพิ่มได้ตั้งแต่0ถึง27เดซิเบลเลยนะครับผมแล้วก็บูสต์ได้2ช่องทางนะครับผมก็คือไมค์1กับไมค์2
แล้วก็จะมีให้จัดการพวกเกณฑ์ขยายต่างๆนะครับผมตรงนี้ไอ้พวก ADC 0 ADC 1เนี่ยมันก็จะเป็น Input ต่างๆของตัวปีใหม่นะครับก็จะมีให้จัดการประมาณนี้คุณก็สามารถกดเปิดได้นะครับผมว่าคุณจะปรับตัวช่องลำโพงด้านขวากี่เดซิเบลช่องลำโพงด้านซ้ายกี่เดซิเบลนะครับผมมากดที่ตัวฝั่งตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็จะจัดการพวกเกณฑ์ขยายต่างๆได้หมดเลยครับจะสลับซ้ายขวาก็ได้ป้องกันตัวไฟ DC รั่วก็ได้นะครับผมหรือว่าคุณจะจัดเป็นตัวโมโนก็ยังทำได้นะครับผมสำหรับในหน้าแรกนะครับผมก็มีให้ปรับเยอะแยะครับคุณก็ต้องลองมาปรับดูก็แล้วกันนะครับผมแอดแมวจะไม่ได้ลองให้ทุกฟังก์ชันนะครับแอดแมวก็จะมาพูดแบบว่าคร่าวๆให้ได้ฟังนะครับผมแล้วก็ตัวโซนด้านล่างนะครับผมที่เขาจะระบุว่า Volume Control ก็จะเอาไว้จัดการเกี่ยวกับเกณฑ์ขยายต่างๆนะครับผมไอพวก ADC 0 PGA 1 ADC 1แล้วก็ DAC 0พวกนี้นะครับผมมันจะเป็นเกณฑ์ขยายของ Input ต่างๆนะครับผมก็อย่างตัวปีไมค์ ZK DAM-H2 เขาก็จะมีพวก Bluetooth มี USB Flash Drive AUX แล้วก็ USB DAC Mode นะครับผมคุณก็มาเลือกจัดการดูก็แล้วกันนะครับผมเขาจะไม่ได้โชว์แบบว่าชื่อเป๊ะๆนะครับเพราะว่าการลำดับ Input สัญญาณของแต่ละเจ้ามันไม่เหมือนกันนะครับโปรแกรม ACP Workbench มันจะเป็นโปรแกรมโดยรวมที่แบบว่าใช้งานได้กับทุกเจ้าที่ใช้ชิป DSP ตัวนี้นะครับผมมันจะเป็นโปรแกรมแบบว่าอเนกประสงค์นะครับผมแล้วก็ใช้ได้หลายชิปด้วยมันก็เลยแสดงค่าที่แบบว่าไม่ได้ชัดเจนมากนะครับผมคุณก็ต้องมาลองปรับดูแต่ละตัวกันเอาเองนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับหน้าต่างที่ชื่อว่า Audio Module ก็จะเป็นหน้าต่างที่เอาไว้ปรับพวกเกณฑ์ขยายต่างๆปรับดีเลย์บล็อกสัญญาณ DC หรือว่าจะปรับพวกโหมดสเตอริโอโหมดหรือว่าโมโนโหมดนะครับผมคุณก็มาปรับหน้านี้เดี๋ยวเรามาดูหน้าที่2กันเลยนะครับหน้าที่2ก็จะชื่อว่า Audio Effect สำหรับหน้านี้ก็จะเอาไว้จัดการพวกพารามิเตอร์ต่างๆนะครับผมที่เราจะปรับจูนกันในคลิปนี้ครับจะเป็นหน้าหลักที่เราได้ใช้งานกันนะครับผมแล้วก็หน้า Audio Effect เขาก็จะมีหน้าต่างย่อยอยู่ประมาณสัก5หน้าครับก็คือหน้า Music หน้าไมค์หน้ากีตาร์หน้าเล็กแล้วก็หน้าออเตอร์นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูที่หน้า Music กันก่อนนะครับผมสำหรับตัวปีไมค์ ZK DAM-H2 เขาก็จะสามารถจูนได้ทั้งตัวเสียงเพลงแล้วก็จูนได้ทั้งตัวเสียงไมค์นะครับผมแต่ว่าตัวเสียงเพลงเขาจะไม่ได้แยกชั้นแนวแบบว่า RL แล้วก็ตัว Subwoofer นะครับผมเขาจะเป็นการจูนโดยรวมนะครับผมเขาจะไม่ใช่พวกแอมป์จิ๋ว DSP อย่างตัว MX202 ที่แอดแมวเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับผมตัวนั้นมันจะสามารถจูนได้แบบว่าแยกชั้นแนวแต่ว่าปีไมค์ตัวนี้มันจะเป็นการจูนโดยรวมนะครับผมโดยหน้า Music ก็จะเป็นการจูนเสียงเพลงในหน้าเสียงเพลงก็สามารถปรับได้หลายหัวข้อเยอะมากนะครับผมอันนี้ก็คือค่า default ครับ Anmel ยังไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับผมคุณก็สามารถลดพวกเสียงน้อยจากเพลงได้ปรับจูนได้ต่างๆนานานะครับที่คุณเห็นมันเป็นสีเทากับสีดำก็คือว่าถ้าหากว่าเป็นสีดำเนี่ยก็คือว่าตัวฟังก์ชันนั้นมันเปิดใช้งานอยู่แล้วถ้าหากว่าเป็นตัวสีเทาก็คือว่ายังไม่ได้เปิดการใช้งานนะครับซึ่ง Anmel ก็ดูพวกค่า setting ต่างๆแล้วนะครับผมตัว ZK DAM-H2 ตัวเนี้ยมันก็จะเซตค่ามาเหมือน ZK DAM-H1 เด๊ะๆเลยนะครับผมเนี่ยก็จะมีพวกปรับตัว Music Voice Cut นะครับผมว่าตัวฟังก์ชัน Voice Cut ที่อยู่ในตัวปีใหม่ ZK DAM-H2 มันสามารถตัดได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมคุณก็มากำหนดตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็จะปรับพวกMusic 3D ได้ด้วยนะครับผม Music 3D ก็คือว่าเพิ่มมิติเวทีของตัวเสียงเพลงนะครับผมให้เสียงมันแบบว่ามันมีมิติมากขึ้นนะครับนี่ก็จะมีเพิ่มตัวเสียงเบสด้วยนะครับผมก็คือ Music VB ครับคุณก็จะสามารถจูนเสียงเบสได้ด้วยนะครับผมว่าให้ความถี่ย่านไหนมันโด่งขึ้นมานะครับผมอย่างตัวค่า default ที่เขาปรับมาเนี่ยมันก็จะอยู่ที่75 เดซิเบลแล้วก็เพิ่มมาอยู่ที่ 20% นะครับถ้าหากว่าคุณอยากให้มันเพิ่มย่านต่ำๆหน่อยอย่างพวกย่าน50 เฮิรตซ์หรือว่า40 เฮิรตซ์คุณก็สามารถมาปรับตรงนี้ได้เลยนะครับโดยการปรับของเขาก็จะสามารถปรับได้ตั้งแต่30 ถึง 300 เฮิรตซ์นะครับผมแล้วก็อยากให้เพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์ก็ใส่ไปนะครับผม0 ถึง 100% เลยแล้วก็ถ้าหากว่าคุณเพิ่มย่านเดียวไม่สะใจนะครับผมคุณก็ลองมาดูที่ Music VB Classic นะครับผมก็คือ
Music Visual Bass Classic นะครับคุณก็สามารถเพิ่มได้อีกระดับหนึ่งนะครับผมสมมุติว่าข้างบนคุณเพิ่มที่ย่าน75 Hz ข้างล่างคุณก็มาเพิ่มที่ย่าน50 Hz ต่อก็ได้นะครับผมว่าจะให้มันบูสต์กี่เปอร์เซ็นต์จะให้กราฟตัว EQ มันโด่งเท่าไหร่นะครับผมคุณก็มาปรับได้เลยครับแต่ว่าค่าโรงงานเขาจะปรับมาแค่ตัวอันเดียวนะครับผมอันด้านบนแต่ว่าถ้าคุณอยากมาเพิ่มคุณก็มาเพิ่มด้านล่างก็ได้นะครับเพราะว่าไอตัว PMIC ZK DMH2 ตัวนี้สามารถเซฟค่าลงตัวบอร์ดได้ไม่เหมือนตัว H1 หรือว่า H1 ตัวแรกนะครับผมแล้วก็จะมีต่างๆให้ปรับเยอะแยะเลยครับแอดแมวก็จะพูดใน2ตัวสำคัญเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าฟังก์ชันมันเยอะมากแอดแมวแนะนำวิธีใช้เป็นชั่วโมงก็ไม่หมดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูที่ส่วนสำคัญกันเลยนะครับส่วนสำคัญจะอยู่ที่2ส่วนตรงนี้นะครับผมเขาจะเขียนว่า Music PEQ กับ Music Out EQ นะครับด้านล่างมันจะเป็นการปรับตัวกราฟ EQ นะครับซึ่งค่าเดิมๆจากโรงงานเขาก็จะไม่ได้ปรับอะไรมาเลยนะครับผมวิธีการปรับก็ให้คุณมากดที่ลูกศรเขียวๆตรงนี้นะครับนี่เขาก็จะมี EQ ให้ปรับนะครับเนี่ยคุณอยากได้แบบไหนคุณก็ปรับได้เลยคุณสามารถกำหนดจุดด้านล่างได้เลยนะครับผมว่าจะให้เพิ่มมาเท่าไหร่ปรับเท่าไหร่อย่างเงี้ยคุณก็มาเลือกที่ค่าความถี่แล้วก็ให้เกณฑ์มันเพิ่มมันลบกี่เดซิเบลคุณมาเพิ่มจัดการได้เลยนะครับผมถ้าคุณอยากดูว่าแอดแมวแนะนำวิธีการปรับอย่างไรเนี่ยคุณไปดูในคลิปที่แอดแมวรีวิวพวก Amjiu MX202 ได้นะครับผม Amjiu DSP ตัวนั้นแอดแมวแนะนำวิธีการปรับอย่างละเอียดเลยนะครับผมอันนี้แอดแมวก็จะให้ดูคร่าวๆเฉยๆนะครับถ้าคุณจะปรับ EQ ก็มาปรับที่ตรงนี้นะครับผมซึ่งตัว EQ คุณสามารถทำได้อยู่2กราฟนะครับผมมันจะมีตัวพารามิเตอร์ที่ชื่อว่า Music PEQ กับตัว Music Out EQ นะครับผมคุณสามารถปรับได้อยู่2หัวข้อตรงนี้แล้วก็คุณสามารถปรับเพิ่มลดเกณฑ์ขยายได้ด้วยนะครับผมถ้าหากว่าคุณอยากให้ตัวเสียงเพลงมันดังๆคุณก็มาเพิ่มลดเกณฑ์ตรงนี้ได้เลยนะครับหรือว่ามันดังเกินไปคุณก็มาลดได้นะครับผมทำได้หมดเลยครับเนี่ยบลูทูธเกณฑ์ก็จะอยู่ตรงนี้คุณอยากให้สัญญาณบลูทูธมันแรงมากขึ้นนะครับผมเร่งติดมือมากขึ้นคุณก็มาเพิ่มลดเกณฑ์ขยายได้ตรงนี้เลยครับผมประมาณนี้แหละอันนี้ก็คือหน้าแรกนะครับเดี๋ยวแมวก็จะปรับลองให้ดูสักอันนะครับผมเอาเป็นตัว Music PEQ ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวลอง EQ เริ่มต้นให้ได้ดูกันก่อนเอาเป็นแฟลตนี่คือยังไม่ได้ปรับอะไรนะครับเดี๋ยวแมวก็จะเปิดเพลงแล้วก็จะปรับไปประมาณนี้ครับปรับให้ดูคร่าวๆนะครับผมคุณก็ลองไปจูนดูก็แล้วกันนะครับไม่จำเป็นต้องใช้พรีเซตที่เขาให้มาครับคุณก็ไปจูนได้ตามสะดวกเลยนะครับผมคุณจะเพิ่มย่านความถี่ที่เท่าไหร่จัดได้หมดเลยครับแล้วก็คุณสามารถบูสต์ที่เท่าไหร่คุณสามารถบูสต์ได้หมดเลยนะครับผมแอนแววมองว่าตัวปีใหม่ DAM H2 หรือว่า H2 ตัวเนี้ยคือมันข้ามนิยามคำว่าปีใหม่ไปแล้วนะครับผมมันกลายเป็นตัวรับสัญญาณบลูทูธ DSP ที่สามารถจูนเสียงได้แล้วก็การใช้ตัวไมค์เนี่ยมันเป็นของแถมเพียงเท่านั้นนะครับต่อมาเรามาดูที่หน้าต่างย่อยตัวที่2กันเลยนะครับหน้าต่างย่อยตัวที่2เขาก็จะชื่อว่าไมค์นะครับผมซึ่งหน้าไมค์ก็จะเป็นหน้าที่เอาไว้ปรับจูนใน2ตัวพารามิเตอร์ของตัวเสียงไมค์นะครับผมก็จะมีให้ปรับเยอะมากครับนี่ยาวเหยียดเลยนะครับผมคือเขาเปิดตัวพารามิเตอร์มาให้ปรับเยอะมากครับที่แมวเคยจับพวกชิป DSP มาหลายๆตัวนะครับผมที่ใช้ชิปเดียวกันเนี่ยบางตัวก็ปรับได้เยอะบางตัวก็ปรับได้น้อยนะครับผมแล้วแต่ทางโรงงานเขาจะเปิดมาให้เราปรับนะครับโดยตัวเสียงไมค์คุณก็สามารถปรับใน2ตัวเสียงน้อยได้นะครับผมว่าจะให้มันตัดเสียงน้อยที่จุดไหนลดกี่เดซิเบลนะครับผมปรับได้หมดเลยครับแล้วก็จะมีการปรับให้มันกันตัวเสียงไมค์หอนได้ด้วยนะครับผมซึ่งเขาก็เปิดมาเป็นค่า default อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็มีตัวไมค์ออโต้จูนให้ด้วยเผื่อคุณจะเล่นออโต้จูนนะครับมีให้ปรับเยอะแยะมากมายนะครับผมแล้วก็ตัวไมค์ Echo เขาไม่ได้เปิดมานะครับผมคุณก็ลองมาเปิดดูแล้วก็ใช้งานดูนะครับผมว่าคุณจะให้มัน Echo ขนาดไหนคุณก็มาเปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับผม
แล้วก็ตัว My Reverb นะครับผมคุณก็สามารถมาจูนตรงนี้ได้นะครับผมว่าจะให้เสียง Reverb มันมากน้อยเพียงใดนะครับผมลักษณะเสียงเป็นแบบไหนนะครับคุณมาปรับตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็ปรับได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากครับแล้วก็คุณสามารถจูน EQ เสียงไมค์ได้ด้วยนะครับผมโดยพารามิเตอร์เขาก็จะชื่อว่าไมค์ PEQ ครับซึ่งพารามิเตอร์นี้ก็จะจูน EQ คล้ายๆกับตัวเสียงเพลงนะครับผมคุณอยากได้เสียงไมค์ลักษณะไหนคุณมาจูนได้หมดเลยนะครับผมกดที่ปุ่มเขียวคุณจะใช้พรีเซตที่เขาให้มาก็ได้หรือว่าคุณจะมากำหนดเองก็ได้นะครับผมคุณอยากได้เสียงไมค์แบบไหนเสียงคนร้องติดแหลมติดเบสหรือว่าติดกลางคุณมาจูนตรงนี้ได้หมดเลยนะครับผมก็จะสามารถจูนได้2สเต็ปนะครับเขาจะมีให้2การ์ดตรงนี้แล้วก็ My Echo ตรงนี้เขาจะเปิดด้านล่างมาให้ซึ่งไอตัว DAM H2 ตัวเนี้ยก็อย่างที่แอดแมวลองตัวเสียงไมค์ไปให้ดูนะครับผม Echo มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับคุณก็มาปรับเพิ่มมาปรับลดตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ My Reverb เขาก็ปรับมาไม่เยอะเท่าไหร่ครับคุณก็สามารถมาปรับจูนตรงนี้ได้เลยนะครับโดยพารามิเตอร์2อันที่เอาไว้ปรับจูนในส่วนของตัวเสียง Echo กับเสียง Reverb เขาก็จะชื่อว่า My Echo EQ กับ My Reverb EQ นะครับผมซึ่งค่าโรงงานแอดแมวมองว่าเขาปรับมาน้อยไปนิดนึงครับก็ให้คุณมาปรับเพิ่มนะครับผมให้คุณมาหมุนที่เกณฑ์ตรงนี้เพิ่มก็ได้นะครับผมให้มันเป็นค่าที่สูงมากขึ้นหรือว่าให้มาปรับตัวความชันของตัวกราฟที่ค่า Q ก็ได้นะครับแล้วก็ EQ ของตัวไมค์เขาก็ปรับมาอยู่นะครับผมจะอยู่ที่ด้านล่างซึ่งเขาก็จะปรับมาตามนี้ครับคุณอยากจะจูนให้มันแตกต่างกว่านี้ก็ได้นะครับผมส่วนด้านล่างเขาก็ไม่ได้ปรับมาครับคุณก็ไม่ต้องไปจูนในตัว My Echo หรือว่า My Reverb ด้านบนก็ได้นะครับคุณมาจูนเกณฑ์ให้มันสูงขึ้นนะครับมันก็จะติดตัวเสียง Echo หรือว่าเสียง Reverb มากขึ้นนะครับมาจูนได้หมดเลยนะครับผมคือมันมีให้เล่นเยอะมากนะครับคุณต้องมาลองเล่นดูนะครับผมว่าคุณชอบแบบไหนนะครับแล้วก็เรามาดูหน้าย่อยหน้าที่3กันนะครับผมก็จะเป็นหน้าที่ชื่อว่ากีตาร์ซึ่งหน้านี้ก็จะเอาไว้จัดการใน2ตัวเสียงกีตาร์ที่คุณนำพวกกีตาร์มาเชื่อมต่อกับตัวปีไมค์ตัวนี้นะครับผมซึ่งแอดแมวก็ไม่ได้ลองให้ดูนะครับเพราะว่าแอดแมวก็ไม่ได้เล่นกีตาร์นะครับแล้วก็เรามาดูที่หน้าที่4กันนะครับผมสำหรับหน้าที่4เขาก็จะเขียนว่าเล็กน่าจะย่อมาจากเล็กคอร์ดมั้งครับผมแอดแมวก็ไม่แน่ใจนะครับผมซึ่งหน้านี้ก็จะเอาไว้จัดการในส่วนของการบันทึกเสียงมั้งครับเพราะว่าชิป DSP ตัวนี้นะครับผมจริงๆเขาก็จะสามารถเชื่อมต่อกับตัวไมโครโฟนได้ด้วยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถอัดเสียงได้ด้วยคือมันสามารถจูนพวกเสียงที่คุณอัดมาได้อีกทีนึงนะครับผมแต่ว่าตัว ZK DAM H2 ตัวเนี้ยเขาก็ไม่ได้มีไมค์ในตัวนะครับผมถ้าหากว่ามีไมค์ในตัวมันก็จะสามารถจัดการได้อีกครั้งหนึ่งนะครับไอตัวชิป DSP MV Silicon ตัวเนี้ยมันเป็นชิปที่แบบว่าสหกรณ์นะครับผมเอาไปอยู่ในอุปกรณ์ได้หลากหลายตัวครับไม่จำเป็นต้องว่าอยู่กับตัวปีไมค์นะครับผมมันไปอยู่ในตัวรับสัญญาณบลูทูธหรือว่าจะเป็นพวกกล่องอัดเสียงก็ได้นะครับผมมันอยู่ในทุกรูปแบบเลยเพราะว่าชิปตัวเนี้ยมันเป็นชิปที่ค่อนข้างอเนกประสงค์มากครับแล้วก็หน้าสุดท้ายนะครับผมหน้าออเตอร์ก็จะเป็นหน้าที่เอาไว้จัดการใน2ตัวเกณฑ์ขยายนะครับผมก็จะมีให้ปรับเกณฑ์ขยายอย่างที่เขาเปิดมาก็จะเป็นตัว DAC นะครับผมเขาก็จะจัดการเกณฑ์ DAC แล้วก็พวกเอฟเฟกต์ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวหน้า Audio Effect นะครับผมคุณก็ลองปรับจูนดูก็แล้วกันนะครับผมซึ่งหน้าหลักๆที่เราใช้งานก็จะมีอยู่2หน้าครับก็คือหน้า Music กับหน้าไมค์ครับผมแล้วก็หน้าสุดท้ายครับก็คือหน้าหลอกก็จะเป็นหน้าที่บอกว่าตัวการปรับของคุณเนี่ยคุณปรับอะไรไปบ้างนะครับผมแต่ว่าบางทีมันโชว์บางทีมันก็ไม่โชว์นะครับผมซึ่งมันเป็นหน้าที่ไม่ได้จำเป็นอะไรอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องไปใส่ใจครับถ้าหากว่าคุณปรับพวกพารามิเตอร์จนพอใจจนหนำใจแล้วคุณอยากจะเซฟค่าที่คุณปรับไปลงไปในตัวบอร์ดก็ให้คุณมาคลิกที่ดาวน์โหลดเดอร์นะครับผมแล้วก็คลิกที่ Save Configuration to Flash จากนั้นก็เลือกที่ตัวเลือกแรกนะครับผมส่วนตัวเลือกที่2ที่3เนี่ยมันจะเป็นการเซฟค่าเหมือนกันครับแต่ว่ามันจะเป็นการเซฟชื่อลงไปในตัวบอร์ดด้วยนะครับผมแต่ว่าเราไม่ต้องไปเซฟชื่ออะไรมากมายครับเลือกแค่ตัวเลือกแรกก็พอนะครับผมแล้วก็กด Next ไปจากนั้นก็กดเซฟไปเลยครับแค่นี้ก็จะเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมวิธีการปรับจูนหรือว่าการเซฟก็ง่ายดายนะครับผม
ซึ่งแอดแมวก็ไปลองมาเรียบร้อยนะครับผมตัวปีไมค์ ZK DAM H2 ตัวเนี้ยเขาจะสามารถเซฟค่าลงตัวบอร์ดได้นะครับผมก็คือว่าคุณปรับไปเลยแล้วก็เซฟค่ามันลงไปนะครับผมมันก็จะจำภายในตัวเครื่องครับมันจะไม่รีเซ็ตคืนค่าโรงงานเหมือนในตัว ZK DAM H1 นะครับผมซึ่ง DAM H1 ตัวที่แล้วตัวก่อนหน้าเนี่ยมันไม่สามารถทำได้แต่ว่าตัว DAM H2 ตัวเนี้ยมันสามารถทำได้ด้วยนะครับผมก็ถือว่าดีงามมากนะครับผมซึ่งตัวแรกมันควรที่จะทำได้ครับแต่ว่าเพิ่งมาทำได้ตัวที่2นะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการจูน DSP ของตัวปีใหม่ ZK DAM H2 ตัวนี้คุณก็ไปลองเล่นดูก็แล้วกันนะครับผมรายละเอียดมันเยอะมากแอดแมวจะไม่ได้บอกละเอียดนะครับแอดแมวก็จะบอกแค่คร่าวๆประมาณนี้แหละครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการปรับจูน DSP คุณก็ไปลองเล่นดูก็แล้วกันนะครับผมเขามีพารามิเตอร์มาให้ปรับได้เยอะมากแอดแมวก็แนะนำไม่หมดหรอกครับผมมันเยอะจริงๆนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องลูกเล่นก็ลองไปใช้งานดูก็แล้วกันนะครับผมถือว่าให้มาเยอะแล้วก็ให้มาดีมากๆครับต่อมาดูเรื่องที่4ครับแอนแมวก็จะเอาปีไมค์ตัวเนี้ยไปสาธิตวิธีการเชื่อมต่อกับตัวแอมจิ๋วหรือว่าตัวชุดลำโพงของคุณนะครับผมว่ามีวิธีการเชื่อมต่ออย่างไรบ้างคุณจะได้นำไปประยุกต์การใช้งานกันได้นะครับผมไปดูกันได้เลยครับโอเคครับเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อตัวปีไมค์ ZK DAM H2 เพื่อเอาไปใช้งานการร้องคาราโอเกะกับพวกเซตแอมเซตลำโพงของคุณกันเลยนะครับผมแอนแววก็จะแนะนำให้ดูอยู่3วิธีครับคุณสามารถนำ3วิธีนี้ไปประยุกต์การใช้งานได้หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูที่วิธีแรกที่มันเป็นวิธีที่เบสิกแล้วก็ใช้งานได้หลากหลายมากที่สุดกันก่อนนะครับผมวิธีนี้ก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับผมก็คือว่าให้คิดว่าตัวปีไมค์ของคุณนะครับผมเป็นตัวรับสัญญาณบลูทูธคุณก็แค่ส่งสัญญาณออกจากตัวเอาต์พุตนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว AUX หรือว่า3พินเอาไปเข้ายังตัวแอมป์จิ๋วของคุณหรือว่าแอมป์บ้านหรือจะเป็นแอมป์รถยนต์ได้หมดเลยนะครับผมรวมถึงไอตัวตู้ลำโพงบลูทูธสำเร็จรูปนะครับผมที่เป็นพวกตู้ลำโพงแบรนด์เขาก็จะไม่ได้แถมตัวระบบปีไมค์มาในตัวใช่ไหมครับผมคุณก็สามารถนำไอตัว ZK DAM H2 ตัวเนี้ยส่งสัญญาณเอาไปเข้ายังพวก input สัญญาณที่มันเป็น AUX หรือว่า RCA ที่อยู่ในตู้บลูทูธของคุณได้เลยนะครับผมในกรณีนี้แอดแมวก็จะเอาสัญญาณเป็นตัว AUX นะครับแล้วก็ตัวแอมจิ๋วที่แอดแมวยกมาเขาก็จะมีช่อง input สัญญาณที่มันเป็น AUX อยู่แล้วนะครับผมก็ให้ส่ง AUX ของตัวปีใหม่มาเข้าที่ตัวแอมได้เลยครับแค่นี้ครับผมแค่นี้ครับไม่ยากใช่ไหมครับผมถ้าหากว่าอุปกรณ์ปลายทางของคุณเป็นพวกตู้ลำโพงบลูทูธก็ง่ายได้เลยนะครับผมเพราะว่าพวกตู้ลำโพงบลูทูธส่วนมากเนี่ยเขาก็จะมี input ที่เป็น AUX อยู่แล้วนะครับผมคุณก็ส่งสัญญาณจากตัวปีไมค์เอาไปเข้าตัวตู้ลำโพงของคุณได้เลยแล้วก็คุณก็ต่อบลูทูธจากตัวปีไมค์นะครับผมแล้วก็เสียบไมค์เข้ากับตัวปีไมค์ร้องเพลงไปได้เลยนะครับผมถ้าคุณซื้อพวกตู้แบรนด์ราคาแพงๆมาส่วนมากเขาไม่มีระบบไมค์หรอกครับผมมันจะมีแค่พวกบางรุ่นเท่านั้นหรือว่าส่วนมากก็จะเป็นพวกตู้ลำโพงจีนนะครับผมมันก็จะมีระบบไมค์ในตัวอยู่แล้วนะครับผมคุณก็สามารถนำตัว ZK DAM H2 ตัวนี้ไปอัปเกรดเข้ากับตัวตู้ลำโพงแบรนด์ของคุณที่มันไม่ได้บิวอินระบบไมค์มาได้เลยนะครับผมแล้วก็วิธีนี้เป็นวิธีที่เบสิกแล้วก็ใช้งานง่ายมากๆนะครับผมหรือว่าถ้าคุณจะไปใช้งานกับแอมบ้านหรือว่าแอมรถยนต์นะครับผมตัวแอมบ้านหรือว่าแอมรถยนต์ของคุณเนี่ยมันไม่มีช่อง AUX คุณก็สามารถซื้อสายแปลงแบบนี้มาใช้งานได้เลยนะครับผมก็จะเป็นสาย AUX to RCA หรือว่าจะเรียกว่า RCA to AUX แบบนี้นะครับผมนี่ถ้าหากว่าคุณเอาไปใช้งานกับพวกแอมบ้านนะครับผมแอมบ้านเนี่ยมันก็จะรับสัญญาณเป็นตัว RCA อยู่แล้วคุณก็เสียบ AUX จากตัวปีไมค์นะครับแล้วก็เอาตัวฝั่ง RCA ไปเสียบเข้าที่แอมบ้านนะครับผมหรือว่าคุณใช้งานพวกแอมรถยนต์ใช่ไหมครับผมแอมรถยนต์คุณก็จะใช้งานร่วมกับปีโทนที่มันเป็นพวกปี7แบรนด์อยู่แล้วนะครับผมคุณก็สามารถต่อ AUX จากตัวปีไมค์แล้วก็เอาฝั่งเนี้ยไปเสียบเข้าที่ตัว input สัญญาณของพวกปีรถยนต์ได้เลยนะครับผมคุณก็จะได้ตัวปีไมค์เป็นตัวรับสัญญาณบลูทูธแถมร้องคาราโอเกะได้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะอเนกประสงค์ขึ้นไปอีกนะครับผมอันนี้ก็คือวิธีแรกนะครับผมที่เป็นวิธีที่เบสิกมากที่สุดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีที่2กันเลยนะครับผมวิธีที่2ก็จะต้องใช้งานกับแอมจิ๋วบางรุ่นนะครับผมที่เขามีช่องต่ออุปกรณ์เสริมแบบนี้นะครับผมซึ่งแยกแมวยกมาก็จะเป็น ST21 ของปลอมนะครับซึ่งของโวชิของแท้เขาก็จะมีแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมวิธีการใช้งานนะครับผมวิธีนี้แอนแมวก็จะยิงสัญญาณบลูทูธจากตัวปีไมค์นะครับเข้ามายังภาคปี
ของตัวแอมจิ๋วเลยนะครับผมก็คือว่าเราจะไม่ได้ใช้บลูทูธเดิมๆที่ติดมากับเครื่องครับวิธีนี้ก็ให้คุณมาตัดสัญญาณที่ตัวแอมจิ๋วก่อนนะครับผมโดยการผลักสวิตช์3ตัวนี้ลงเพราะว่ามันจะเป็นการตัดสัญญาณบลูทูธเดิมๆออกจากเครื่องครับคุณก็จะใช้งานบลูทูธเดิมๆในเครื่องไม่ได้นะครับผมวิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่ได้ประสิทธิภาพของตัวปีใหม่มากที่สุดนะครับผมเพราะว่าแอดแมวจะยิงสัญญาณจากตัวปีใหม่เข้ามายังแอมจิ๋วเลยแทนในตัวบลูทูธเดิมๆนะครับผมให้คิดว่าตัวปีใหม่มันเป็นตัวรับสัญญาณบลูทูธนะครับผมวิธีนี้ก็ง่ายดายมากนะครับผมแค่คุณหาสาย3พินมาเชื่อมต่อสัญญาณจากตัวปีใหม่เข้ามาที่ตัวแอมจิ๋วนะครับแมวก็จะใช้สาย3พินแบบนี้เชื่อมต่อเข้าที่ช่อง Output ของตัวปีใหม่จากนั้นก็มาเสียบที่ช่องด้านล่างนะครับผม3พินด้านล่างตรงนี้แค่นี้ก็จะเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมก็คือว่ายิงสัญญาณจากตัวปีใหม่เข้ามายังตัว Input ของตัวภาคปีโทนของแอมจิ๋วนะครับผมวิธีนี้ก็จะได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุดแล้วก็จะได้แบบว่าไม่ต้องไปผ่านบลูทูธเดิมๆในเครื่องนะครับผมไม่ต้องไปวนสัญญาณครับใช้ตัวปีใหม่เป็นตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกกันไปเลยนะครับผมวิธีนี้ก็จะใช้ได้กับตัวแอมจิ๋วนะครับผมหรือว่าแอมบ้านบางตัวนะครับถ้าคุณแบบว่าหาจุดต่อสัญญาณได้นะครับผมนี่ก็คือวิธีที่2ครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีที่3กันเลยนะครับผมวิธีที่3ก็จะเป็นวิธีที่เราใช้งานกับพวกปีใหม่ที่ต้องวนสัญญาณอย่างพวก ZKM นะครับผมถ้าหากว่าคุณมีบลูทูธเดิมๆติดเครื่องที่มันดีอยู่แล้วนะครับผมเช่นพวกตระกูล aptX นะครับผมก็จะได้เป็นบลูทูธ aptX ใช่ไหมครับผมทั้ง aptX 1 aptX 2 aptX 3เขาก็จะได้พวก QCC 3034นะครับคุณไม่อยากเสียพวกนั้นไปแต่ว่าคุณก็อยากใช้ปีใหม่ตัวนี้ด้วยก็มีวิธีวนสัญญาณนะครับผมวิธีก็ให้คุณมาผลักสวิตช์3ตัวตรงนี้ลงกันก่อนนะครับผมเพื่อตัดสัญญาณไม่ให้บลูทูธมันวิ่งลงมาด้านล่างเลยเพราะว่าเราจะเอาสัญญาณบลูทูธเดิมๆของเครื่องไปวนเข้าปีใหม่กันก่อนแล้วค่อยเอาสัญญาณจากตัวปีใหม่กลับเข้ามาที่ตัวแอมจิ๋วนะครับผมวิธีนี้ก็เหมือนการต่อพวก ZKM นะครับผมก็คือว่าคุณต้องหาพวกสายแปลงแบบนี้มาใช้งานนะครับผมที่มันเป็นสายแปลง3พิน to AUX หรือว่า to RCAแล้วก็เอาฝั่ง3พินนะครับต่อลงที่ตัวด้านบนเพราะว่าด้านบนมันจะเป็นช่องเอาพุทสัญญาณของตัวบลูทูธเดิมๆนะครับผมแล้วก็เอาสัญญาณจากช่องตรงนี้มาเข้าที่ตัว AUX ของตัวปีใหม่นะครับเนื่องจากว่าตัวปีใหม่ตัวนี้นะครับผมมันไม่มี Input ที่มันเป็น3พินครับซึ่งช่อง AUX มันจะอยู่ด้านหน้านะครับตรงนี้ถ้าหากว่าคุณจะทำในวงจรไม่อยากมาเสียบด้านหน้าคุณก็ต้องมาวนผ่านนี่ขั้วของ AUX ที่อยู่ตัว PCB นะครับคุณก็ต้องมาตัดสายจ้ำสายกันเอาเองนะครับผมไม่ต้องใส่ตัวแปลงแบบนี้ก็ได้ถ้าคุณจะทำอยู่ในตู้นะครับคุณก็ตัดไอตัวสาย3พินแล้วก็มาบัดกีเข้าที่ไอตัวขาของ AUX นะครับผมแค่นี้ครับก็จะเสร็จสิ้นวิธีการวนนะครับผมคอนเซปต์ก็คือว่ายิงสัญญาณจากบลูทูธเดิมๆติดเครื่องนะครับผมให้มันมาเข้าที่ตัว AUX ด้านหน้าจากนั้นก็เอาสัญญาณออกจากตัวปีใหม่กลับมาเข้าที่ตัวภาคปีโทนของแอมจิ๋วนะครับผมก็คือว่าช่องด้านบนยิงสัญญาณมาเข้าที่ตัวด้านหน้าของตัวปีใหม่แล้วก็สัญญาณออกจากตัวปีใหม่กลับมาเข้าที่ตัวภาคปีของแอมจิ๋วนะครับผมนี่ก็คือวิธีที่3ครับวิธีที่3ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าวิธีการแบบนี้สัญญาณมันจะวนกันหลายรอบนะครับผมแอดแมวก็แนะนำว่าให้ใช้งานเป็นวิธีที่2จะดีที่สุดนะครับผมก็คือว่าไม่ต้องใช้งานบลูทูธเดิมๆติดเครื่องหรอกครับผมใช้เป็นตัวบลูทูธแยกกับตัวปีใหม่เลยครับเพราะว่าปีใหม่เขาก็มี AUX อยู่แล้วนะครับผมมี USB Flash Drive ให้ได้ใช้งานด้วยมีตัว USB DAC Mode อีกนะครับผมมีตัวบลูทูธด้วยคือเขามีทุกอย่างครบอยู่แล้วนะครับผมคุณไม่ต้องไปใช้บลูทูธเดิมๆติดเครื่องเลยครับแต่ว่าแอดแมวก็ยกมาให้ดูเป็นกรณีศึกษาเพียงเท่านั้นนะครับผมเผื่อว่าใครจะเอาไปแบบว่าทำดูก็ได้นะครับผมเผื่อบางคนอาจจะชอบทำแบบนี้ก็เป็นไปได้นะอันนี้ก็ต้องไปลองดูก็แล้วกันนะครับแอดแมวก็แนะนำให้3วิธีประมาณนี้ครับคุณก็ลองนำไปประยุกต์ใช้งานเข้ากับตัวเซตลำโพงของคุณเซตแอมป์ของคุณก็แล้วกันนะครับผมต่อมาดูเรื่องที่5ครับแอดแมวก็จะเอาปีไมค์ตัวเนี้ยไปต่อกับตัวเส้นลำโพงแล้วก็จะไปเทสเสียงไมค์ให้ได้ดูกันนะครับผมว่าเสียงไมค์ที่ได้จากตัว ZK DAM H2 ตัวเนี้ยมันจะดีมากน้อยเพียงใดแล้วก็ตัวเอฟเฟกต์ที่เขาให้มามันจะเป็นยังไงไปดูกันได้เลยครับผมโอ
โอเคครับมาดูการทดสอบเสียงไมค์กันเลยนะครับในการทดสอบเสียงไมค์แอดแมวก็จะใช้เป็นตัวไมค์ลอยในการทดสอบครับแอดแมวก็จะเสียบตัวรีซีฟเข้าที่ช่องไมค์ฝั่งด้านซ้ายไว้ตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็ตัวไมค์ของผมมันไม่ใช่ไมค์ราคาแพงนะครับไมค์ก็ราคาประมาณสักคู่ละ 200-300 เองนะครับผมเพราะว่าที่แอดแมวซื้อมามันมาเป็นคู่นะครับผมมีไมค์2ตัวแล้วก็มีตัวรีซีฟตัวหนึ่งครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงไมค์กันเลยนะครับผมเช็คอันนี้ก็จะเป็นเสียงไมค์จากปีไมค์ ZK DAM H2 หรือว่า H2 นะครับแอดแมวก็ได้ต่อใช้งานกับตัวแอมจิ๋ว ZK ST21 ครับโดยการต่อเป็นสาย3พินเข้าที่ตัวภาคปีด้านล่างเลยนะครับผมไม่ได้ต่อเข้าที่ตัวช่อง AUX นะเพราะว่าแอดแมวอยากให้ฟังเสียงแบบว่าไม่ต้องไปปรุงแต่งผ่านชิปบลูทูธชิปเดิมๆของเครื่องนะครับตอนนี้แอดแมวก็ได้ทำการเปิดตัววอลลุ่มเสียงไมค์ไว้ประมาณสักเที่ยงนะครับผมก็ถือว่ามีความดังที่ค่อนข้างน่าพอใจนะครับเดี๋ยวแอดแมวก็จะเร่งขึ้นให้ดูนะครับผมเช็ค1 2 3 4เช็ค1 2 3 4อันนี้ก็เปิดไว้ประมาณสักบ่าย2นะครับผมก็ถือว่าดังมากแล้วแหละครับจังหวะตอนที่ผมพูดก็ถือว่าค่อนข้างที่จะชัดเจนดีงามมากนะครับผมแต่ว่าอาจจะมีเสียงซ่าแทรกเข้าตอนที่ผมพูดนิดนึงนะครับผมไม่ได้ถือว่าดังมากครับแล้วก็ตอนจังหวะที่ผมพูดกับหยุดพูดเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอาการเสียงตุ๊บแต่อย่างใดนะครับผมวงจรทำงานค่อนข้างที่จะเงียบดีครับแล้วก็ตอนนี้ผมนั่งห่างจากหน้าตู้ไม่เกิน1 เมตรนะครับผมประมาณสัก70-80 เซนมันก็ไม่เจออาการพวกเสียงหอนหรือว่าเสียงสะท้อนเลยนะครับเนื่องจากว่าชิป DSP ของตัว ZK DAM H2 ตัวเนี้ยเขาจะตัดพวกสัญญาณพวกนั้นนะครับผมก็เลยทำให้ไม่มีพวกอาการเสียงหอนหรือว่าเสียงสะท้อนแล้วก็ตอนนี้ผมไม่ได้เปิดตัวเอฟเฟกต์ไว้สักปุ่มเลยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะเร่งขึ้นให้ดูทีละปุ่มครับเอาเป็นปุ่มแรกกันก่อนนะครับปุ่มแรกก็จะเป็นตัวเอฟเฟกต์เสียงเบสนะครับผมก็จะเพิ่มเสียงเบสให้กับเสียงไมค์ครับเช็ค1 2 3 4เช็ค1 2 3 4เช็ค1 2 3 4อันนี้ก็จะเป็นจังหวะที่ผมเร่งตัวเสียงเบสไว้สุดแล้วนะครับผมเดี๋ยวขอลดมาประมาณสักเที่ยงก็แล้วกันอันนี้ก็จะเป็นเสียงเบสประมาณสักเที่ยงนะครับเดี๋ยวปิดเสียงเบสไปก่อนเดี๋ยวเรามาดูที่ปุ่มต่อไปกันนะครับปุ่มต่อไปก็จะเป็นปุ่มเสียงแหลมนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะพูดแล้วก็จะเร่งขึ้นทีละนิดครับเช็ค1 2 3 4เช็ค1 2 3 4เช็ค1 2 3 4อันนี้ก็จะเป็นจังหวะเสียงแหลมสูงสุดนะครับผมเสียงแหลมเนี่ยมันจะมีปัญหานะครับถ้าหากว่าคุณนั่งห่างจากหน้าตู้ไม่มากเนี่ยมันมักจะเจออาการพวกเสียงหอนหรือว่าเสียงสะท้อนได้ง่ายนะครับแอนแมวก็แนะนำว่าไม่ควรที่จะเปิดเยอะเท่าไหร่นะครับใน2ตัวเสียงแหลมเดี๋ยวแอนแมวก็จะปิดไปก่อนนะครับต่อมาดูที่รีเวิร์บนะครับผมแอนแมวก็จะเร่งขึ้นทีละนิดแล้วก็พูดให้ดูครับ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 1 2 1 2 1 2ตอนนี้แอดแมวก็จะปรับตัวรีเวิร์บไว้สุดเลยนะครับผมก็ถือว่าไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะแอดแมวมองว่ามันมีเอฟเฟกต์รีเวิร์บค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับไม่เหมือนกับตัวเสียงเบสหรือว่าเสียงแหลมเมื่อกี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นจังหวะที่แอดแมวเปิดรีเวิร์บไว้สุดนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แอดแมวก็ลดลงมาประมาณสักเที่ยงแล้วนะครับเดี๋ยวแอดแมวก็จะเปิดตัวเอฟเฟกต์เอ็กโคเพิ่มขึ้นให้ดูนะครับเช็ค1 2 3 4เช็ค1 2 3 4อันนี้แอดแมวก็เปิดตัวเอฟเฟกต์ Echo ไว้สุดแล้วนะครับผมแล้วก็เร่งตัว Reverb ขึ้นไว้สุดด้วยก็ถือว่าเสียง Echo เนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับผมมีน้อยมากครับคุณต้องไปปรับจูนในโปรแกรมปรับ DSP เอาเพิ่มนะครับผมเพราะว่าค่าโรงงานที่เขาเซตมาเนี่ยค่อนข้างที่จะบางมากนะครับผมแทบไม่มีเอฟเฟกต์ Echo กับ Reverb ให้ได้ฟังเลยนะครับผมเดี๋ยวแมวก็จะขอปรับเอฟเฟกต์แต่ละตัวไว้ประมาณสักเที่ยงก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็แอดแมวก็จะร้องเพลงให้ฟังสัก1 เพลงดูก็แล้วกันนะครับว่าเสียงที่ได้มันจะออกมาประมาณไหนครับผมเพื่อนำรักออกมาต้องใช้เวลาเท่าไรโปรดจงรอได้ไหมจะเข้าผ่านความบาดหมางเราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมาแค่นี้ก็พอนะครับผมเสียงไมค์ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะชัดเจนดีงามมากนะครับผมแต่เสียดายว่า
ตัว Effect Reverb กับ Echo เนี่ยเขาปรับมาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับคุณก็ต้องไปดันในโปรแกรมปรับ DSP เพิ่มขึ้นเอาเองนะครับผมไม่ต้องซีเรียสครับเพราะว่าแอมจิ๋ว ZK DAM H2 ตัวเนี้ยเขาสามารถปรับจูนใน2ตัวโปรแกรมในคอมพิวเตอร์ได้นะครับผมคุณอยากได้ Reverb มากเท่าไหร่คุณอยากได้ Echo มากเท่าไหร่คุณก็ลองปรับดูแล้วกันนะครับผมวันนี้ครับสำหรับการเทสตัวเสียงไมโครโฟนต่อมาดูเรื่องที่ 6 ครับแอนแมวก็จะเอาปีไมค์ตัวนี้ไปต่อกับตัวเซตลำโพงแล้วก็จะไปเทสเสียงเพลงให้ได้ฟังกันนะครับผมโดยแอนแมวก็จะเทสให้ได้ฟังอยู่3แบบครับแบบแรกก็คือว่าใช้งานเป็นแอมจิ๋วเดิมๆไม่ได้ผ่านปีไมค์นะครับผมคุณจะได้แบบว่ารู้ว่าเดิมๆกับผ่านปีไมค์แล้วมันดีมากน้อยเพียงใดแบบที่2แอนแมวก็จะเอาตัวปีไมค์นะครับผมไปต่อแบบว่ายิงสัญญาณตรงๆเข้าไปแทนในตัวชิปบลูทูธเดิมๆของเครื่องนะครับผมแล้วก็แบบที่3แอนแมวก็จะกดปุ่มในตัวเบสบูทขึ้นมาให้ได้ดูด้วยนะครับผมว่าตอนที่แอนแมวเปิดเบสบูทขึ้นมาเนี่ยเสียงเบสมันจะมีมากน้อยเพียงใดนะครับผมคุณก็ไปดูกันได้เลยครับผมก่อนที่เราจะไปดูการทดสอบเสียงเพลงเดี๋ยวแอดแมวก็จะบอกกันก่อนนะครับผมว่าในการทดสอบของแอดแมวใช้การทดสอบแบบไหนบ้างแล้วก็ใช้พวกเซตลำโพงเซตแอมเซตแหล่งจ่ายไฟแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูการทดลองกันก่อนนะครับผมว่าแอดแมวตั้งค่าแบบไหนครับในการทดสอบแอดแมวก็จะเทสอยู่3แบบให้ได้ดูกันนะครับผมโดยแบบแรกแอดแมวก็จะไม่ได้ใช้ตัวปีไมค์ ZK DAM H2 ครับแอดแมวก็จะใช้ตัวแอมจิ๋วเพียวๆเป็นแค่1ตัวเพียงเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าแอดแมวอยากให้เห็นคุณภาพเสียงตอนที่เรายังไม่ได้ต่อตัวปีใหม่เข้ามาครับแล้วก็แบบที่2นะครับผมแอดแมวก็จะต่อตัวปีใหม่เข้าไปยังตัวแอมจิ๋วครับโดยในการต่อของแอดแมวก็จะส่งสัญญาณออกจากช่อง3พินของตัวปีใหม่นะครับแล้วก็เข้าไปที่ช่องด้านล่างของตัวแอมจิ๋วครับแอดแมวก็จะตัดตัวบลูทูธเดิมๆออกจากเครื่องไม่ใช้งานมันนะครับผมเพราะว่าแอดแมวจะมาใช้งานตัวบลูทูธที่อยู่ในตัวปีใหม่ ZK DAM H2 ตัวนี้นะครับผมก็คือว่ายิงสัญญาณตรงจากตัวปีใหม่เข้าไปยังตัวปีโทนของตัวแอมจิ๋วกันเลยนะครับผมซึ่งแบบนี้เราก็จะได้เห็นคุณภาพของตัวปีใหม่เพียวๆนะครับผมไม่ต้องไปผ่าน AUX เพราะว่าถ้าไปผ่าน AUX ไอตัวสัญญาณมันจะไปถูกตัวชิปบลูทูธปรุงแต่งอีกทีหนึ่งนะครับผมมันจะไม่ใช่สัญญาณออริจินัลของตัวปีใหม่นะครับผมอันนี้ก็คือแบบที่2แล้วก็แบบที่3ก็จะเหมือนกับแบบที่2เด๊ะๆเลยนะครับผมแต่ว่าแอดแมวก็จะมาสับสวิตช์ตัวเบสบูทขึ้นไปนะครับผมก็คือว่าเปิดฟังก์ชันเบสบูทให้ได้ดูนะครับผมเพราะว่าแอดแมวอยากให้ได้เห็นด้วยครับว่าตอนที่เราเปิดเบสบูทสัญญาณเสียงเบสมันจะแรงขนาดไหนนะครับผมแบบที่2แอดแมวไม่ได้เปิดนะแอดแมวจะเปิดแค่ตัวแบบที่3นะครับผมส่วนแบบแรกก็ใช้งานเป็นตัวแอมจิ๋วเดิมๆนะครับผมไม่ได้ผ่านตัวปีใหม่ก็ประมาณนี้ครับการทดสอบของแอดแมวนะครับผมแล้วก็เรามาดูที่ตัวเส้นลำโพงเส้นแอมเส้นแหล่งจ่ายไฟกันนะครับใน2ตัวตู้ลำโพงแอดแมวก็จะใช้เป็นระบบ 2.1 Channel นะครับที่มีตู้ลำโพงซ้ายขวาเป็นตู้2ทางทรงสูงแล้วก็จะมีดอกด้านบนเป็นดอกวูฟเฟอร์ย่านกลางต่ำขนาด 6.5 นิ้วของทางแบรนด์กิฟส่วนดอกหน้าล่างก็จะเป็นดอกทวิตเตอร์ขนาด4นิ้วของทางแบรนด์ Audio Pearl ครับซึ่งตู้ RL ทั้ง2ตู้ก็จะตกตู้ละ8โอห์มส่วนตู้ตรงกลางก็จะเป็นตู้ลำโพงซับวูฟเฟอร์ศูนย์หน้าเปิดของทางร้านช่างพีแล็บซาวด์ออดิโอนะครับผมแล้วก็จะถูกใช้อยู่กับตัวดอกซับขนาด 6.5 นิ้ว HK ครับดอกตัวนี้เป็นดอก4โอห์ม100วัตต์ของทางซูนะครับผมก็จะมีไว้เดี่ยวอยู่ที่4โอห์มนะครับก็จะต่อลงแอมไว้ที่4โอห์มเลยครับผม RL ก็ลงไว้ที่ข้างละ8โอห์มใน2ตัวแหล่งจ่ายไฟที่แอดแมวใช้งานก็จะใช้แหล่งจ่ายไฟจากตัวสวิตชิ่งที่จ่ายไฟ12โวลต์สูงสุด100แอมป์หรือว่า 1,200 วัตต์เอาไปผ่านตัว Step Up PW 500ของทางแบรนด์วูชิครับแอดแมวก็จะใช้ไฟเลี้ยงตัวแอมจิ๋วอยู่ประมาณสัก30โวลต์นะครับผมโดยตัวแอมจิ๋วที่แอดแมวใช้งานก็จะเป็นแอมจิ๋วของทางแบรนด์วูชิโอครับในชื่อรุ่นว่า ZK-ST21 นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัว preset ที่แอดแมวตั้งไว้กันเลยนะครับโดยตัว preset นะครับ frequency EQ ของลำโพง subwoofer แอดแมวก็จะตั้งไว้ประมาณสักบ่ายโมง volume ของ subwoofer แอดแมวก็จะตั้งไว้ประมาณสักบ่าย2ส่วนเสียงเบสกับเสียงแหลมของ RL แอดแมวก็จะตั้งไว้ประมาณสักบ่ายโมงครับผมแล้วก็สุดท้ายครับก็จะเป็นในส่วนตัว main volume แอดแมวก็จะตั้งไว้ประมาณสัก10โมงเช้านะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูการทดสอบของแอดแมวกันเลยนะครับผมว่าเสียงที่ได้จากตัวปีไมค์แล้วก็เสียงเดิมๆของตัวแอมมันจะเด็ดขนาดไหนนะครับผมแล้วก็แอดแมวก็จะเปิดตัวฟังก์ชันเบสบูทให้ได้ดูกันด้วยนะครับผมว่าเบสบูทมันจะแรงขนาดไหนไปรับชมกันได้เลยครับ
เคครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องเสียงที่ฟังกันไปก็พอที่จะเห็นภาพโดยรวมเนาะเดี๋ยวแม่ก็จะมาสรุปเรื่องเสียงแยกเป็นเรื่องๆไปให้ฟังกันเลยนะครับผมแต่ก่อนอื่นแม่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าคุณภาพเสียงมันก็ขึ้นอยู่กับตัวตู้ลำโพงหรือว่าเซตลำโพงของแต่ละคนนะครับผมมันไม่ได้เหมือนกันแบบว่า 100% นะครับผมแต่ว่าในคลิปนี้แม่ก็จะเทียบกับตัว ST21 เดิมๆของแท้ให้ได้ฟังกันนะครับผมเรื่องแรกก็จะเป็นความกว้างของตัวมิติเวทีเสียงแมวก็มองว่ามันก็กว้างพอๆกันนะครับผมทั้งตัว ST21 เดิมๆแล้วก็ตัวปีใหม่ ZK DAM H2 ตัวนี้นะครับผมไม่ได้ถือว่าแตกต่างกันอะไรเลยนะครับผมก็จะอยู่ในระดับกลางๆไม่ได้แคบมากจนฟังแล้วอึดอัดแล้วก็ไม่ได้กว้างโป่งมากเกินไปจนฟังแล้วรู้สึกว่าเสียงมันก้องนะครับผมถัดมาก็จะเป็นการแยกรายละเอียดของเครื่องดนตรีสำหรับการแยกรายละเอียดของเครื่องดนตรีแมวมองว่าตัว ZK DAM H2 ตัวเนี้ยมันจะทำได้ดีกว่าบลูทูธเดิมๆของตัว ST21 นะครับผมแยกได้ค่อนข้างที่จะเป็นชิ้นเป็นอันมากกว่าแล้วก็ขุดพวกรายละเอียดเครื่องดนตรีมาได้ดีกว่า ST21 อีกนะครับผมพวกเครื่องดนตรีเล็กๆน้อยๆมาหมดเลยนะครับผมอันนี้ถือว่าตัว DAM H2 ชนะไปครับถัดมาก็จะเป็นเรื่องเสียงกลางหรือว่าเสียงคนร้องนะครับผมอันนี้มันจะมีโทนเสียงที่คล้ายกันนะครับผมก็คือว่ามีความใสประมาณสัก 60% มีความอุ่นประมาณสัก 40% ครับแมวมองว่ามันก็ใสพอๆกันทั้งคู่ครับแต่ว่าตัวเสียงกลางของเขาเนี่ยมันจะพุ่งแตกต่างกันนะครับผมแมวมองว่าตัว ZK DAM H2 ตัวเนี้ยมันจะได้ตัวเสียงกลางที่ค่อนข้างอิ่มแล้วก็พุ่งดีกว่าตัวเดิมๆของ ST21 นะครับผม ST21 มันก็ไม่ได้แย่นะครับผมแค่ว่าตัว DAM H2 ตัวเนี้ยมันได้เสียงกลางที่แบบว่าอวบอิ่มมากกว่าแล้วก็มีความพุ่งมีความเข้มมากกว่าตัวเดิมๆ ST21 นะครับถัดมาก็จะเป็นเรื่องเสียงสูงหรือว่าเสียงแหลมครับในส่วนตัวเสียงสูงเสียงแหลมเนี่ยแมวมองว่ามันก็ใสพอๆกันนะครับผมแต่ว่าโทนของตัวเสียงสูงเสียงแหลมเนี่ยมันจะแตกต่างกันครับตัว ST21 มันจะได้เสียงสูงเสียงแหลมที่ออกไปทางแบบว่าแห้งๆนะครับผมแต่ว่าตัว ZK DAM H2 ตัวเนี้ยเสียงสูงเสียงแหลมของเขาเนี่ยมันจะไม่ได้แห้งนะครับผมมันจะเป็นเสียงสูงเสียงแหลมที่ค่อนข้างมีน้ำมีนวลนะครับผมไม่ได้แบบว่าใสมากเกินไปจนรู้สึกว่ามันแห้งแล้วก็ไม่ได้แบบว่าน้อยเกินไปจนรู้สึกว่าเสียงแหลมเสียงสูงมันไม่มีนะครับผมแมวมองว่าเสียงสูงเสียงแหลมของตัว ZK DAM H2 ตัวเนี้ยเซตมาได้ค่อนข้างที่จะไพเราะดีนะครับผมเน้นความไพเราะมีหางเสียงครับอันนี้แมวก็ยกให้เป็นตัว ZK DAM H2 ชนะไปนะครับต่อมาก็จะเป็นเรื่องเสียงเบสครับแมวก็จะแยกเป็นตัว RL แล้วก็ตัวซับวูเฟอร์นะครับผมเรามาดูที่ตัว RL กันก่อนนะครับผมสำหรับตัว RL แมวมองว่ามันก็พอๆกันทั้งหมดเลยนะครับผมทั้งตอนใช้ ST21 เดิมๆตอนใช้ ZK DAM H2 แบบว่าไม่ได้เปิดเบสบูทแล้วก็ตอนที่เปิดเบสบูทนะครับผมแมวมองว่าตัวลำโพง RL มันก็ไม่ได้มีเสียงเบสออกมาเยอะมากนะครับผมเบสค่อนข้างที่จะน้อยเลยเนื่องจากว่าตัว ST21 ของเขาเนี่ยมันจะตัดในส่วนตัวเสียงเบสไม่ให้ออกลำโพง RL เยอะมากอยู่แล้วนะครับผมมันจะโยนไปออกในส่วนตัวซับวูเฟอร์เป็นหลักนะครับผมแมวมองว่าทั้ง3แบบที่แมวเทสไปเนี่ยตัวเสียงเบสมันไม่ได้ออก RL เยอะแยะอะไรมากมายนะครับผมก็ออกน้อยพอๆกันทั้งหมดเลยครับต่อมาก็จะเป็นเสียงเบสของลำโพงซับวูเฟอร์ครับอันนี้มันจะมีความต่างแล้วนะครับผมในส่วนตัวโทนของตัวเสียงเบสที่แมวใช้งานตัว ST21 เดิมๆนะครับผมมันก็จะแข็งประมาณสัก 50% หนุ่มประมาณสัก 50% นะครับผมแต่ว่าตอนที่แมวต่อตัว ZK DAM H2 ตัวนี้เข้าไปนะครับผมมันก็จะได้ความนุ่มเพิ่มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับผมมันก็จะนุ่มประมาณสัก 60% แล้วก็จะแข็งแค่ประมาณสัก 40% นะครับผมแต่ว่ามันก็จะเสียในส่วนตัวความดังไปเล็กน้อยนะครับผมมันก็จะดังน้อยกว่าตอนที่แมวใช้งานตัว ST21 เดิมๆอีกนะครับผมแต่ว่านะตอนที่แมวเปิดเบสบูทขึ้นมานะครับผมตัวเสียงเบสเนี่ยคือมันขึ้นมาเยอะมากนะครับผมมันก็ได้โทนเสียงเหมือนตอนที่แมวไม่ได้เปิดนะครับผมก็คือว่ามันจะนุ่มประมาณสัก 60% แล้วก็จะแข็งประมาณสัก 40% นะครับผมโทนเสียงมันเหมือนกันเลยครับแต่ว่าความทรงพลังของตัวเบสมันขึ้นมาเยอะมากนะครับผมคือเบสมันดังกว่าตอนที่แมวใช้งานตัว ST21 เดิมๆไปอีกแบบว่าหลายระดับเลยนะครับผมเหมือนเร่งโวลูมขึ้นประมาณสัก2-3 สเต็ปนะครับผมเช่นตัว ST21 แมวเร่งไว้ประมาณสักเกี่ยงใช่ไหมครับผมแมวเปิดเบสบูทเข้าไปเนี่ยเหมือนแมวเร่งไปประมาณสักบ่าย3นะครับผมคือเบสมันมาเยอะมากครับมาจนรู้สึกว่ามันล้นเกินทับในส่วนตัวเสียงกลางสูงไปเลยนะครับผมถ้าคุณเป็นคนที่แบบว่าชอบเสียงเบสนั้นนะหนักบวมๆนะครับผมคุณจะชอบไอตัวฟังก์ชันเบสบูทนะครับผมคุณก็ไปลองเปิดดูก็แล้วกันนะครับผมแมวมองว่ามันเยอะไปนิดนึงนะครับผมมันมากบตัวเสียงกลางเลยครับหรือว่า
ถ้าคุณแบบว่าไปอยู่ในวงนะครับผมคุณแบบว่าดื่มเข้าไปแล้วหูคุณตึงไอตัวเบสบูสต์นะครับมันจะช่วยหูคุณให้หายตึงได้นะครับวันนี้คุณก็ไปลองดูกันแล้วกันนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับคนใช้ครับว่าคุณจะใช้งานแบบไหนนะครับผมมันมีก็ถือว่าดีนะครับผมปรับได้ง่ายๆด้วยแค่ว่าผลักปุ่มเบสบูสต์ขึ้นปุ่มเดียวนะครับแอนแมวก็มองว่ามันก็ดีทุกตัวนะครับผม ST21 เดิมๆก็ดีต่อตัวปีไมค์เข้าไปแบบว่าไม่เปิดตัวเบสบูสต์ก็ดีนะครับผมเบสมันก็เพาะขึ้นมาแต่ความดังมันก็อาจจะลดน้อยลงไปนิดนึงนะครับผมแต่ว่าพอคุณเปิดเบสบูสต์ขึ้นมาเนี่ยโอ้โหเสียงเบสมาแบบว่าล้นเลยนะครับคุณก็ลองตัดสินใจไปใช้งานดูก็แล้วกันนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับการสรุปเรื่องเสียงแยกเป็นเรื่องๆนะครับผมถ้าจะให้แมวสรุปโดยรวมนะในส่วนตัวเสียงกลางแหลมก็ถือว่าดีขึ้นเล็กน้อยนะครับผมถ้าเทียบกับตัว ST21 เดิมๆแต่ว่าตัวเสียงเบสอันเนี้ยแล้วแต่คนชอบนะครับผมถ้าคุณเป็นคนที่แบบว่าชอบเบสนุ่มๆบวมๆเยอะๆหน่อยคุณก็น่าจะชอบในส่วนตัวฟังก์ชันตัวเสียงเบสที่มันเป็นเบสบูสต์ของปีไมค์ตัวนี้นะครับผมแต่ว่าอย่างไรคุณไม่ต้องซีเรียสนะครับผมคุณสามารถจูนเสียงได้ใหม่ครับไม่ว่าจะเป็นตัวเสียงลำโพง RL หรือว่าเสียงตัวลำโพงซับวูฟเฟอร์นะครับเพราะว่าคุณสามารถจูนในส่วนตัวโปรแกรม DSP ในคอมพิวเตอร์ได้หมดเลยนะครับผมคุณก็ไปปรับกราฟ EQ ดูก็แล้วกันนะครับผมมันสามารถจูนได้ละเอียดมากนะครับทั้งตัวเสียงเพลงเสียงไมค์มันไม่มีปัญหาครับอันนี้คือค่าเดิมๆที่แมวเทสไปให้ดูเฉยๆนะครับผมคุณอยากได้แบบไหนคุณก็ไปปรับดูก็แล้วกันนะครับประมาณนี้ครับสำหรับการสรุปเรื่องเสียงเพลงต่อมาก็จะเป็นในส่วนเรื่องความแรงของเกณฑ์ขยายเท่าที่แอนแมวได้ไปลองใช้งานมาแอนแมวก็รู้สึกได้เลยนะครับผมว่าตัวปีไมค์ ZK DAMH2 ตัวเนี้ยถ้าหากว่าคุณใช้งานเดิมๆมันก็แรงพอๆกับพวกตัวรับสัญญาณบลูทูธทั่วไปอย่างพวก ZK QCC หรือว่าจะเป็นในส่วนตัว ZK PT2 นะครับผมแต่ว่าคุณสามารถปรับจูนในส่วนตัวโปรแกรมจูน DSP ได้นะครับผมคุณอยากให้ตัวเกณฑ์ขยายบลูทูธมันแรงเท่าไหร่ AUX มันแรงเท่าไหร่ Sound Card โหมด USB โหมดแรงเท่าไหร่คุณไปปรับได้หมดเลยนะครับผมมันแบบว่าปรับได้ยืดหยุ่นมากครับอันเนี้ยมันไม่มีปัญหาเลยนะครับผมคุณอยากได้แรงขนาดไหนคุณก็ไปปรับได้ทีหลังครับไม่ได้มีผลอะไรอยู่แล้วนะครับผมมันไม่เหมือนพวกตัวรับสัญญาณบลูทูธทั่วไปหรือว่ามันไม่เหมือนปีไมค์ทั่วไปที่มันปรับไม่ได้นะครับไอ้ตัวเนี้ยมันปรับได้อยู่แล้วครับคุณไปจัดหนักจัดเต็มได้แบบว่าหลังบ้านได้เลยนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องเกณฑ์ขยายต่อมาก็จะเป็นใน2เรื่องเสียงสัญญาณรบกวนสำหรับเสียงสัญญาณรบกวนหรือว่าเสียงน้อยเท่าที่แอนแมวได้ไปลองใช้งานมาก็เจออยู่เพียงแค่เล็กน้อยเพียงเท่านั้นนะครับผมไม่ได้ถือว่าดังมากครับเท่าที่แอนแมวได้ลองใช้งานพวกปีใหม่มาหลายๆตัวแอนแมวมองว่า ZK DAMH2 ตัวเนี้ยมีเสียงสัญญาณรบกวนที่น้อยมากกว่าเพื่อนที่สุดแล้วนะครับผมคือแบบว่าแทบไม่ได้ยินเลยนะครับผมถ้าหากว่าเทียบกับตัว DAMH1 เนี่ยต่างกันเยอะมากนะครับผมสมมุติว่า DAMH1 เนี่ยมันมีเสียงน้อยประมาณสัก100ใช่ไหมครับผมไอ้ตัวเนี้ยแอนแมวมองว่ามันเหลือประมาณสัก30นะครับผมก็คือว่าหายไปประมาณสัก 70% นะครับถ้าหากว่าคุณสงสัยว่ามันดังมากขนาดไหนคุณไปฟังกันได้เลยครับผมเรามาฟังเสียงสัญญาณรบกวนของปีไมค์ ZK DAMH2 ตัวนี้กันนะครับก็ถือว่ามีเสียงรบกวนเบาๆนะครับผมไม่ได้ถือว่าน่ารำคาญมากครับก็จะเบากว่าตัว ZK DAMH1 อีกระดับหนึ่งกันเลยนะครับผมก็ประมาณนั้นครับสำหรับเสียงสัญญาณรบกวนของตัว ZK DAMH2 ตัวนี้นะครับผมมันก็จะพอๆกับพวกแอมจิ๋วบางตัวนะครับผมก็จะดังน้อยกว่าพวกปีใหม่หลายๆตัวในท้องตลาดนะครับผมดีกว่า ZK Amp ดีกว่าตัว ZK DAMH1 นะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องเสียงสัญญาณรบกวนต่อมาก็จะเป็นสรุปเรื่องเสียงไมค์สำหรับเสียงไมค์แอนแมนก็มองว่ามันผ่านเลยนะครับผมเสียงไมค์ค่อนข้างที่จะชัดเจนดีแล้วก็มันไม่เจออาการเสียงหอนหรือว่าเสียงสะท้อนด้วยนะครับผมคุณก็สามารถปรับจูนตัวโทนเสียงได้เยอะมากครับไม่ว่าจะเสียงทุ้มหรือว่าเสียงแหลมนะครับผมแต่ว่าไอตัวเอฟเฟกต์รีเวิร์บกับเอ็กโคเนี่ยแอนแมวมองว่ามันน้อยมากไปหน่อยนะครับผมเอฟเฟกต์แทบไม่มีเลยครับสู้ตัว DAMH1 ตัวแรกไม่ได้เลยนะครับผมแต่ว่าคุณไม่ต้องซีเรียสครับคุณไปปรับความเข้มในโปรแกรมปรับจูน DSP ได้ทีหลังนะครับผมคุณก็ไปปรับให้มันเข้มมากกว่านี้มันก็จะแก้ไขอาการนี้ได้ครับแอนแมวมองว่าเขาปรับมาเป็นค่าไอตัวโรงงานเนี่ยมันน้อยไปนิดนึงนะครับผมแต่ว่าตัวเสียงไมค์ก็ชัดเจนดีสุดๆแล้วนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องการสรุปเสียงไมค์
ต่อมาก็จะเป็นข้อดีข้อเสียของ B Mic ตัวนี้สำหรับข้อดีเรื่องแรกก็จะเป็นในส่วนเรื่องคุณภาพเสียงเพลงนะครับผมแอนแมวมองว่าผ่านเลยครับผมได้เสียงเพลงที่ค่อนข้างไพเราะเบสก็เลือกได้นะครับผมว่าคุณจะเอาเบาคุณจะเอาหนักนะครับผมมีปุ่มบูสต์เสียงเบสให้ด้วยนะครับผมเป็นปีไมค์ที่แบบว่าจะไม่ใช่ปีไมค์แล้วนะครับผมมันก็คือตัวรับสัญญาณบลูทูธดีๆตัวหนึ่งเลยครับผมแล้วก็ข้อดีเรื่องที่2นะครับผมก็คือเรื่องเสียงไมค์นะครับผมแอนแมวมองว่าเสียงไมค์ก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนดีมากไม่เจอเสียงสะท้อนไม่เจอเสียงหอนนะครับผมอันนี้ก็คือข้อดีของพวกปีไมค์ที่ใช้ชิป DSP ในการจัดการเสียงครับข้อดีเรื่องที่3ก็จะเป็นในส่วนตัวลูกเล่นพิเศษที่เขาให้มานะครับผมค่อนข้างที่จะเยอะมากไม่ว่าจะเป็นระบบ TWS นะครับผมที่ต่อรุ่นเดียวกันได้ต่อข้ามรุ่นไปตัวรุ่นเก่าอย่างตัว H1 ได้ด้วยนะครับผมหรือว่าจะเป็นฟังก์ชันที่เอาไว้ต่อคอมพิวเตอร์เพื่อปรับจูนในส่วนตัวพารามิเตอร์แล้วก็เซฟค่าลงเครื่องได้ด้วยนะครับผมไม่เหมือนในตัว H1 ที่มันปรับจูนได้แต่มันเซฟค่าไม่ได้นะครับผมแอนแมวก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไอตัว Wuxi Audio ถึงทำมาแบบนั้นนะครับผมแต่ว่าเป็นตัว H2 เนี่ยเขาแก้ไขมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้ก็สบายใจได้ครับคุณจูนแบบว่าจัดหนักจัดเต็มทีหลังได้เลยนะครับผมแล้วก็ข้อดีเรื่องที่3ก็จะเป็นในส่วนของเรื่องไอตัวบอร์ดปีไมค์ที่เขาแยกมาแล้วนะครับผมมันก็เลยทำให้แบบว่างาน DIY มันง่ายขึ้นมากกว่าเดิมเยอะมากนะครับผมมันไม่เหมือนไอตัว ZK DAM H1 ตัวแรกนะครับผมที่เขาแบบว่ายัดไอตัวช่องไมค์มาลงบนตัวบอร์ดเลยนะครับผมเวลาคุณจะไปต่อพวกตู้ลำโพงบลูทูธคุณก็ต้องโยงไอตัวช่องต่อไมค์มาด้านหน้าใช่ไหมครับผมแต่ว่าไอตัว H2 รุ่นใหม่เนี่ยคุณไม่ต้องทำแบบนั้นแล้วนะครับผมคุณก็สามารถต่อเหมือนไอตัว ZKM ได้เลยนะครับผมอันนี้ก็คือความง่ายของเขาแล้วก็ข้อดีต่อมาก็จะเป็นเรื่องการรองรับ Input สัญญาณที่มากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Bluetooth AUX USB Flash Drive USB DAC Mode หรือว่า Sound Card คุณสามารถใช้งานได้ค่อนข้างที่จะหลากหลายมากนะครับผมไม่เหมือนพวกตัวรับสัญญาณบลูทูธบางตัวนะครับผมเช่นพวก QCC อย่างเงี้ยเขาก็มีให้แค่2ช่องทางนะครับมีให้แค่ตัวบลูทูธแล้วก็ตัว AUX นะครับผมแต่ว่าไอตัวปีใหม่ ZK DAM H2 ตัวเนี้ยเขาก็มีให้ทั้ง4ช่องทางเลยนะครับผมแล้วก็ข้อดีสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของเรื่องการรองรับไฟเลี้ยงนะครับผมเขาก็รองรับไฟเลี้ยงค่อนข้างที่จะกว้างมากครับเพราะว่าเขารองรับตั้งแต่8โวลต์ถึง36โวลต์กันเลยนะครับผมคุณก็เลือกใช้งานได้ตามสะดวกนะครับผมว่าคุณจะใช้แรงดันไฟเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้เราก็ใช้แบตแบบว่าแรงดันสูงๆนะแรงดันของคุณไม่ได้สูงเกินตัวสเปคบอร์ดไมค์ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องไปผ่านในตัวสเต็ปดาวก็ได้นะครับผมก็ยิงตรงเข้าไปเลยนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องข้อดีต่อมาก็จะเป็นเรื่องข้อเสียของปีไมค์ตัวนี้ครับสำหรับข้อเสียก็จะมีอยู่แค่2ข้อนะครับผมข้อแรกก็จะเป็นในส่วนเรื่องเอฟเฟกต์ตัวเสียงไมค์นะครับผมแอนแมวมองว่าเอฟเฟกต์ตัวเสียงรีเวิร์บกับไอตัวเสียงเอ็กโคมันน้อยไปหน่อยนะครับผมแอดแมวก็ลองเอาไปเทสเทียบไอตัว DAM H1 ที่มันเป็นตัวแรกมาแล้วนะครับผม DAM H1 ตัวแรกเนี่ยเอฟเฟกต์ค่อนข้างที่จะมาเยอะมากครับแต่ว่าไอตัว H2 ค่อนข้างที่จะมาเบาบางมากนะครับผมแต่ว่าไม่ต้องไปซีเรียสนะครับผมคุณไปต่อคอมพิวเตอร์แล้วก็ปรับจูนให้มันดีกว่าเดิมได้ให้มันเข้มกว่าเดิมได้นะครับผมแต่ว่าทำไมเขาไม่ทำมาตั้งแต่โรงงานหรอกแอดแมวก็ไม่เข้าใจนะครับผมทำให้เรามายุ่งยากทีหลังนะครับผมแล้วก็ข้อเสียข้อที่2ก็จะเป็นใน2เรื่องเสียงสัญญาณรบกวนนะครับผมถึงแม้ว่ามันจะมีน้อยกว่าปีใหม่หลายๆตัวนะครับผมน้อยกว่าตัว ZKM น้อยกว่าตัว ZK DAM H1 ที่เป็นตัวรุ่นแรกแต่ว่ามันก็ไม่ได้หายไปเลยนะครับผมมันไม่ได้เงียบไปเลยนะครับมันก็มีเพียงแค่เล็กน้อยนะครับผมมันมีแอดแมวก็บอกว่ามันมีครับมันไม่มีแอดแมวก็บอกว่ามันไม่มีนะครับผมแต่ว่าไอตัวปีใหม่ตัวเนี้ยมันมีนะครับผมคุณก็ลองชั่งใจดูก็แล้วกันนะครับผมเท่าที่แอดแมวเทสมายังไม่มีปีใหม่ตัวไหนที่มันแบบว่าไม่มีเสียงรบกวนเลยนะครับผมถ้าหากว่าคุณอยากให้มันเพอร์เฟกต์มากกว่านี้คุณก็ต้องไปใช้พวกแอมจิ๋วที่มันบิวอินระบบปีใหม่มาในตัวนะครับผมพวกนั้นคือสัญญาณรบกวนเรียกได้ว่าแทบไม่มีเลยหรือว่าไม่มีเลยนะครับผมแต่ว่าตัวเนี้ยมันก็จะมีอยู่นิดหน่อยนะครับผมมันมีแอดแมวก็ต้องบอกไว้นะครับผมเผื่อบางคนเขาซีเรียสนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องข้อดีข้อเสียของตัวปีใหม่ ZK DAM H2 ตัวนี้สุดท้ายถ้าถามว่าปีใหม่ ZK DAM H2 ตัวนี้น่าเล่นไหมส่วนตัวแอนแมวมองว่ามันเป็นปีใหม่ที่น่าเล่นมากที่สุดนะตอนนี้แล้วนะครับผมดีกว่าตัว ZK DAM H1 รุ่นแรกอีกนะครับผมแล้วก็ดีกว่าตัว ZKM อีกนะครับผมซึ่งถ้าคุณจะนำไปใช้งานในการร้องคาราโอเกะในการอัปเกรดตู้ลำโพงคุณเพื่อร้องคาราโอเกะแอนแมวก็แนะนำว่า
ให้จัดเป็นตัว ZK DAM H2 ไปเลยนะครับผมซึ่งแอดแมวไม่ค่อยอยากแนะนำไอ้พวก ZKM เท่าไหร่นะครับผมถ้าหากว่าคุณจะเอาไป build in ในตู้แบบว่าต่อวนสัญญาณถาวรเลยอันนี้แอดแมวไม่แนะนำครับเนื่องจากว่าถ้าคุณไปใช้พวก ZKM แล้วเอาไปวนสัญญาณแล้วใส่ไว้ในตู้นะครับผมคุณภาพตัวเสียงเพลงของคุณมันจะดรอปลงเยอะแบบว่ามากๆนะครับผมจากเพราะกลายเป็นแบบว่าไม่เพราะเลยนะครับหรือว่าตัวเสียงไมค์อย่างเงี้ยคือมันก็ไม่ได้สุดเหมือนในตัว ZK DAM พวกนี้นะครับผมแล้วก็คุณจะได้ตัวเสียงจีหรือว่าสัญญาณรบกวนเวียนของแถมด้วยนะครับผมซึ่งไอตัว ZKM นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่เสียงรบกวนมันค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับผมเนื่องจากว่าเขาออกแบบวงจรมาไม่ดีตั้งแต่แรกนะครับผมถ้าคุณจะใช้งานนะแอดแมวก็แนะนำว่าอย่าไปบิวอินปีใหม่ภายในตัวตู้นะครับผมให้คุณซื้อไอ้พวก ZK DAM H2 หรือว่า H1 นะครับเอาไปใส่ที่นอกตู้นะครับผมก็คือว่าถ้าคุณไม่ได้ใช้ไมค์คุณก็ไม่ต้องต่อปีไมค์นะครับผมต่อบลูทูธเดิมๆของเครื่องไปเลยหรือว่าถ้าถึงหน้าเทศกาลหรือว่าในเนื่องโอกาสไหนที่คุณจะใช้งานตัวไมโครโฟนเพื่อร้องคาราโอเกะคุณก็ซื้อพวกนี้นะครับผมเอาไปแบบว่าส่งสัญญาณออกจากตัว AUX ไปเข้าที่ AUX ของตัวแอมแล้วก็เล่นเพลงไปเลยนะครับผมไม่ต้องไปใช้แบบว่าบลูทูธเดิมๆติดเครื่องคุณก็ต่อบลูทูธที่ตัวปีไมค์แยกตัวนี้ไปเลยนะครับผมก็คือว่าจะใช้ตัวไมโครโฟนก็ค่อยต่อนะครับผมแบบเนี้ยมันถึงจะได้แบบว่าคุณภาพการฟังเพลงหรือว่าคุณภาพการใช้ไมโครโฟนที่ดีที่สุดนะครับผมที่แอดแมวจะแนะนำได้ตอนนี้แล้วนะครับผมแอดแมวก็ไม่แบบว่าแนะนำให้ไปวนสัญญาณภายในตู้นะครับผมต่อนอกตู้เฉพาะตอนที่เราจะใช้งานเพียงเท่านั้นนะครับแล้วก็แนะนำเป็นพวก ZK DAM H2 ตัวนี้นะครับผมถ้าใครจะอัปเกรดจาก H1 มาแอดแมวมองว่าก็อัปเกรดมาก็ได้นะเพราะว่า H1 เสียงสัญญาณรบกวนมันค่อนข้างที่เยอะนะครับผมแล้วก็มันจะปรับจูนใน2ตัวพารามิเตอร์ไม่ได้นะครับผมแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยสามารถทำได้หมดเลยนะครับผมแก้จุดด้อยหรือว่าแก้ข้อเสียของตัว ZK DAM H1 มาแล้วนะครับผมประมาณนี้ครับคุณก็ลองตัดสินใจดูก็แล้วกันนะครับผมแอดแมวก็มาแนะนำให้ได้เพียงเท่านี้นะครับผมถ้ามีอะไรก็สามารถคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้ครับสำหรับคลิปนี้ไปแหละถ้าคุณรักเสียงเราเป็นเพื่อนกันสวัสดีครับ 냐